여러분 안녕하십니까? สวัสดีครับ 오늘 저녁에는 우리 여호수아 6장 1절부터 11절 말씀까지 보시도록 하겠습니다. ครับในคืนวันนี้เราจะดูในพระคัมภีร์โยชัวบทที่6ตั้งแต่ข้อที่1จนถึงข้อที่11นะครับ 예, 읽어주십시오. ครับจะอ่านนะครับเพราะเหตุคนอิสราเอลเมืองเยริโคต้องถูกปิดไว้ไม่มีคนเข้าออกได้เลยพระเจ้าตรัสกับโยชัวว่าดูแน่เราได้มอบเมืองเยริโคไว้ในมือเจ้าแล้วทั้งกษัตริย์และทักแล้วทหารเจ้าทั้งหลายจงเดินขบวนรอบเมืองคือให้บรรดาทหารไปรอบเมืองครั้งหนึ่งเจ้าจงทำเช่นนี้6 วันให้ปุโรหิต7 คนถือเขาแกะ7 คันนำหน้าหีบและในวันที่7นั้นเจ้าทั้งหลายจงเดินรอบเมืองทั้ง7 ครั้ง7 ครั้งให้ปุโรหิตเป่าเขาแกะไปด้วยและเมื่อเขาเป่าเขาแกะเป็นเสียงยาวพอเจ้าได้ยินเสียงเขาแกะนั้นก็ให้ประชาชนทั้งปวงโห่ร้องขึ้นด้วยเสียงอันดังกำแพงเมืองนั้นก็จะพังและลงราบและประชาชนจะขึ้นไปทุกคนต่างตรงไปข้างหน้าตนฝ่ายโยชูวาบุตรนูนจึงเรียกปุโรหิตมาสั่งว่าจงยกหีบพันธสัญญาขึ้นหามไปให้ปุโรหิต7 คนถือแตรเขาแกะ7 คันเดินนำหน้าหีบแห่งพระเจ้าและท่านสั่งประชาชนว่าจงออกเดินรอบเมืองนั้นให้ทหารถืออาวุธเดินข้างหน้าหีบแห่งพระเจ้าเมื่อโยชูวาบัญชาแก่ประชาชนแล้วปุโรหิตเห็น7 คนที่ถือเขาแกะ7 คันต่อพระพักพระเจ้าก็เดินข้างหน้าเป่าเขาแกะไปและมีหีบพันธสัญญาแห่งพระเจ้าตามเขามาและทหารถืออาวุธเดินอยู่หน้าปุโรหิตผู้เป่าเขาแกะและกองระวังหลังก็เดินตามหีบฝ่ายเขาแกะนั้นก็เป่าอยู่เรื่อยไปแต่โยชูวาบัญชาประชาชนว่าท่านอย่าโห่ร้องอย่าให้ใครได้ยินเสียงของท่านอย่าให้ถ้อยคำหลุดออกจากปากของท่านทั้งหลายเลยจนกว่าจะถึงวันที่ข้าพเจ้าบอกให้ท่านโห่ร้องท่านจึงโห่ร้องกันท่านได้กระทำให้หีบแห่งพระเจ้าเวียนรอบเมืองดังนี้แหละคือเวียนรอบ1 เที่ยวเขาก็กลับเข้าค่ายนอนค้างคืนอยู่ในค่ายนั้น 예, 감사합니다. ครับขอบคุณครับ 저는 2001년도에 한국에서 멕시코로 처음 이렇게 발송을 받았습니다. ผมได้ถูกส่งไปที่เม็กซิโกครั้งแรกในปี 2001 ครับ 사실 저는 멕시코를 두고 기도한 적이 한 번도 없었습니다. ที่จริงผมไม่เคยอธิษฐานเผื่อเม็กซิโกสักครั้งเดียว 또 멕시코 선교사가 될 것을 기도한 적도 없습니다. ไม่เคยอธิษฐานว่าอยากจะเป็นมิชชันนารีที่เม็กซิโก 그리고 멕시코가 무슨 언어를 쓰는 줄도 몰랐습니다. และตอนนั้นก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเม็กซิโกใช้ภาษาอะไร 그런데 선교회에서 이제 저를 이제 멕시코로 가라고 하셨습니다. แต่ทางคริสตจักรก็ส่งผมไปที่เม็กซิโกครับ 그때부터 이제 제가 인터넷으로 멕시코가 어디에 있는지 또 무슨 언어를 쓰는지 찾아봤습니다. หลังจากนั้นผมจึงเริ่มเสิร์ชหาดูว่าเม็กซิโกนั้นอยู่ตรงไหนแล้วก็ใช้ภาษาอะไรในอินเทอร์เน็ต 멕시코는 미국과 붙어 있지만 스페니쉬를 쓰더라고요. เม็กซิโกอยู่ติดกับอเมริกาแต่ใช้ภาษาสเปน 그래서 이제 이 스페니쉬를 그때부터 배우기 시작했는데 หลังจากนั้นมาผมก็เลยเริ่มเรียนภาษาสเปนครับ 오늘 제가 태국까지 와서 스페니쉬로 노래를 들을 줄은 몰랐습니다. แล้วผมก็ไม่เคยคาดคิดเลยว่าผมมาอยู่ที่ไทยจะได้ฟังเพลงภาษาสเปน 우리 단기 출신들과 함께 이렇게 스페니쉬 노래를 불러준 너무 감격스러웠습니다. ก็เห็นอดีต GNC แล้วก็ GNC ทั้งหลายเนี่ยเขาก็ออกมาร้องเพลงภาษาสเปนทำให้ผมประทับใจ 또 우리 중국 우리 합창단 중창단 팀 너무 감동적이었습니다. และแน่นอนว่าทีมวงประสานเสียงจากประเทศทางด้านทีมจีนเองก็เป็นอะไรที่ประทับใจมากเช่นกัน 제가 이제 멕시코에 이제 파송을 받은 이후에 หลังจากที่ผมถูกส่งไปที่เม็กซิโก 한 8년 가까이 이렇게 선교를 하고 ผมก็ไปเป็นมิชชันนารีอยู่ที่นั่นประมาณ8 ปี 이제 그 뒤에 제가 2008년도 12월 31일 날 이제 아르헨티나로 또 사역자 이동을 하게 됐습니다. หลังจากนั้นในปี 2008 ครับเดือนธันวาวันที่ 31 ก็ได้ถูกส่งไปที่อาร์เจนตินา 그런데 같은 이제 스페니쉬권이지만 이제 멕시코와 아르헨티나는 굉장히 다르더라고요. ถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่ใช้ภาษาสเปนเหมือนกันแต่ประเทศเม็กซิโกและอาร์เจนตินามีความต่างกันมาก 멕시코에는 일단 뭐 사람들이 이렇게 굉장히 좀 친절하고
좀 상냥합니다. คือถ้าเป็นที่เม็กซิโกเนี่ยคนจะค่อนข้างที่จะใจดีและมีน้ำใจพอสมควร 항상 이렇게 그라시아스, 그라시아스 이런 이야기를 많이 합니다. คือจะใช้คำว่า gracias gracias บ่อย 그라시아스가 뭔 뜻인지 ๆ 아십니까? รู้ไหมครับว่าคำว่า gracias แปลว่าอะไร 예, 예, 맞습니다. 감사합니다. ใช่ครับแปลว่าขอบคุณครับ 하루에 그 말을 한 100번 이상, 한 150번 정도 해야 되는 것 같아요. คือวันหนึ่งอยู่ที่นั่นเนี่ยนะครับได้ยินคำนี้หรือพูดเองเนี่ยประมาณ100 ถึง 150 ครั้งได้เลย 하여 뭐든지 감사합니다. 뭐 อะไรก็ 감사합니다. พูดว่าขอบคุณขอบคุณ 그러면 감사합니다 하면 이제 대답을 또 해줘야 돼요. แล้วเมื่อเขาบอกว่าขอบคุณเราก็ต้องตอบเขา 여러분 여기 태국에도 감사합니다 그러면 또 대답해 줍니까? ปกติที่ไทยเหรอครับถ้าใครบอกว่าขอบคุณเราตอบอะไรบางอย่างกับเขาไหมครับ 이제 한국말로는 천만에요. ถ้าเป็นภาษาเกาหลีก็บอกว่าไม่เป็นไรคือยังไม่เป็นไรหรอก 별 말씀을요. ไม่ได้ถึงขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ 내가 นะครับ 당연히 해야 될 일을 했을 มันเป็นเรื่อง 뿐인데요. ที่เราต้องท 뭐 이런 것처럼 스페니쉬에도 이제 그라시아스 하면 답변을 해줘야 됩니다. ำซึ่งในภาษาสเปนเองก็เหมือนกันครับเมื่อพูดว่า gracias ปุ๊บเขาก็จะมีคำตอบครับ 그러면 이제 스페니쉬로 데나다 이제 데나다 천만에요 이런 표현을 합니다. ซึ่งพูดเป็นภาษาสเปนเป็นเทนาดะก็คือหมายความว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นอะไรอย่าง 그래서 นี้ 그라시아스 그러면 데나다 이런 표현들을 하루에 한 100번이나 150번 정도 해야 돼요. แล้วพอเขาพูดว่า gracias เราก็พูดว่าเทนาดะแล้วก็สลับไปอย่างเงี้ยครับวันหนึ่งเกือบ100 ครั้งถึง 150 ครั้ง 그런데 아르헨티나에 갔는데 พอไปถึงที่อาร์เจนตินา 제가 물건값을 냈어요. ผมก็จ่ายเงินเพื่อซื้ออะไรบางอย่าง 그럼 그 사람이 저한테 뭐라고 해야 돼요? แล้วปกติเขาก็จะพูดว่าอะไรนะครับ 그라시아스. gracias 그럼 제가 이제 뭐라고 해야죠? แล้วผมก็จะบอกว่า 데나다. เทนาดะ 이거 해야 되는데 ก็จะพูดอย่างนี้นะครับ 제가 돈을 냈는데 แต่พอผมจ่ายเงิน 그라시아스를 안 해요. เขาไม่พูดคำว่า gracias 감사합니다라고 안 해요. ไม่ได้พูดขอบคุณนั่นเอง 그럼 제가 데나다 할 수 있어요, 없어요? แล้วผมจะเทนาดะได้ไหมครับ 할 수가 없었어요. ไม่ได้ใช่ไหมครับ 그래서 제가 얼굴을 쳐다봤어요. แล้วผมก็เลยมองหน้าเขา 제 얼굴도 안 쳐다봐요. เขาไม่มองหน้าผมเลยด้วยซ้ 와, 이 사람들 되게 좀 불친절하네. ำแล้วผมก็เลยเริ่มคิดว่าเฮ้ยคนที่นี่ทำไมไม่ค่อยมีมารยาทไม่ค่อยใจดีเหมือนที่นู่น 제가 어제 이렇게 태국 공항에 딱 도착했는데 เมื่อวานเนี่ยผมมาถึงที่สนามบินไทย 이제 느끼는 느낌은 ความรู้สึกตอนแรกเลย 여기 태국 사람들이 굉장히 이렇게 친절하고 상냥하구나. คือรู้สึกได้เลยว่าคนไทยเนี่ยน่าจะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างมารยาทดีหรือนิสัยดี 그게 느껴지는데. อันเนี้ยมันจะสัมผัสได้เลยครับ 근데 아르헨티나 사람들은 고맙다는 말을 안 하는 거예요. แต่ไปอาร์เจนตินาเนี่ยเขาไม่พูดคำว่าขอบคุณเลย 굉장히 차가운 사람들이구나. ผมก็เลยเริ่มรู้สึกว่าพวกเขาเป็นคนเย็นชา 그리고 항상 이 사람들은 길을 지날 때에 แล้วไม่ว่าเราจะเดินไปไหน 항상 이렇게 실례합니다 이런 표현을 하죠. ปกติแล้วคนเราก็จะบอกว่ารบกวนด้วยครับขอโทษด้วยครับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ 실례합니다. ก็คือรบกวนด้วยนะครับ 실례합니다. รบกวนหน่อยนะครับ 멕시코에 살다 보면 하루에 한 100번 정도는 그 말을 해야 돼요. ซึ่งอยู่ที่เม็กซิโกก็จะพูดคำนี้เกือบ100 ค 항상ต่อ 그게 วัน 입에 붙어 있어요. ำซึ่งมันจะมีติดปากอยู่ตลอดเวลา 실례합니다. บอกว่ารบกวนนะครับขอโทษด้วยครับ 근데 아르헨티나에 가니까 사람들이 그 말을 안 해요. แต่ที่อาร์เจนตินาเนี่ยเขาไม่พูด 사람들이 많이 길에 있으면 내가 지나가야 돼요. 그럼 뭐라고 해야 돼요? อย่างเช่นมีคนเยอะเลยเต็มถนนแล้วเราอยากผ่านตรงนั้นเราต้องพูดว่าอะไรครับ 실례합니다. อาจจะบอกขอทางหน่อยนะครับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ 여러분 태국에도 그렇게 하죠? ที่ไทยก็พูดกันใช่ไหมครับ 그런데 아르헨티나는 그렇게 안 해요. แต่อาร์เจนตินาไม่มีอย่างนั้น 할머니가 사람들이 많이 있는데 할머니가 지나가야 ส 됐어요. มมติมีคนเยอะแล้วคุณยายคนหนึ่งอยากผ่าน 그럼 할머니가 실례합니다 이렇게 해야 되는데 ปกติคุณยายก็จะต้องบอกว่าขอทางหน่อยค่ะ 실례합니다를 안 하고 ไม่มีคำว่าขอทางอะไรทั้งนั้น 내가 지나가야 돼. เขาจะบอกฉันจะผ่าน 내가 지나가야 돼. ฉันจะผ่าน 제가 깜짝 ผม 놀랐어요. ก็ตกใจมาก 와, 이 사람들 이거 할머니도 이렇게 차갑네. โอ้โห คุณยายยังเย็นชาขนาดนี้ 와, 이렇게 차가운 사람들하고 내가 어떻게 이제 사역을 이제 신앙을 해야지. แล้วผมก็คิดในใจว่าโอ้โหผมจะอยู่กับพวกคนเย็นชาเหล่านี้ยังไงเนี่ย 멕시코에 있을 때하고 다르네. ทำไมมันแตกต่างจากที่เม็กซิโกเหลือเกิน 사람들이 굉장히 마음이 차가운 것 같아. โอ้คนที่นี่ต้องเป็นคนใจเย็นชาแน่ๆเลย 이제 그렇게 제가 이제 멕시코에서 이제 사역이 시작이 됐는데 ผมก็เริ่มต้นที่นั่นเนี่ยแบบนั้น 벌써 이제 16년이 지나고 이제 17년이 돼가는 거예요. จนผ่านมาตอนนี้16 ปีเข้าปีที่17แล้วครับ
이제 저도 이제 아르헨티나 생활에 익숙해져 있어요. ผมเองก็เริ่มคุ้นเคยกับอาร์เจนตินามาก 이제는 저도 그라시아스 별로 안 하고 ปัจจุบันผมก็ไม่ค่อยพูดคำว่า gracias เท่าไหร่ 감사합니다도 안 하고 ไม่ค่อยขอบคุณใครเท่าไหร่นะครับ 실례합니다 안 하고 ไม่ค่อยบอกขอทางรบกวนอะไรอย่างนี้นะครับ 이제 그래도 괜찮아요 이제. ก็ไม่เป็นไรนะครับ 굉장히 이제 그 생활에 เพราะว่ามัน 익숙해졌는데. ชินกับการทำแบบนั้นไปแล้ว 근데 제가 아르헨티나에서 너무 감사한 것은 ตอนที่ผมอยู่อาร์เจนตินาสิ่งที่น่าขอบคุณก็คือ 겉으로 볼 때 사람들이 굉장히 차갑게 보였지만 ดูจากภายนอกพวกเขาก็ดูเย็นชานะครับ 제가 하나님의 말씀을 전하면서 แต่ตอนที่เราได้สอนพระคำพระเจ้า 정말 그들이 하나님 말씀을 받아들이고 마음이 바뀌고 삶이 변화되는 것을 볼 때에 제가 너무 감사하고 행복했습니다. แล้วเมื่อพวกเขาได้รับพระคำนั้นแล้วชีวิตของเขาเปลี่ยนเนี่ยผมเองก็รู้สึกขอบคุณมาก 이 사람들은 자기의 마음을 이렇게 별로 숨기지를 못해요. 직선적으로 바로바로 คือคนประเทศ 이야기합니다. นี้เนี่ยเขาจะเป็นคนไม่ค่อยซ่อนตัวเอง ไม่ค่อยซ่อนใจเท่าไหร่พูดตรงไปตรงมา 이 사람들은 이렇게 중간이 별로 없어요. 왼쪽이냐 오른쪽이냐 이것이 중간이 별로 없어요. แล้วคนที่นั่นเนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นกึ่งกลางอะไรคือซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวา 그래서 제가 참 이렇게 복음을 전하면서 이들이 정확하게 말씀을 받아들이면 마음이 딱 나누어지는 것을 많이 แล้วหลายครั้ 느꼈습니다. งตอนที่ผมเผยแพร่ข่าวประเสริฐเนี่ยผมก็รู้สึกสัมผัสได้ว่าเมื่อเขาได้ตัดสินใจปุ๊บเขาจะแบ่งอย่างชัดเจนเลย 제가 오전에 잠깐 말씀을 드렸는데 ตอนช่วงเช้าผมก็อาจจะพูดไปนิดหนึ่งแล้ว 제가 이제 아르헨티나에서 이제 선교를 하면서 ผมก็ไปเป็นมิชชันนารีอยู่ที่อาร์เจนตินา 복을 받은 것 중에 이제 한 가지 그 큰 것이 하나가 이제 많은 전에 마약이나 이제 범죄 속에 있던 사람들이 바뀌고 변화되어서 지금은 하나님의 복음을 전하는 이제 전도자가 되어져 있고 이제 귀한 복음의 일꾼이 되었다는 เรื่อง 것입니다. ที่เป็นพรสำหรับผมอย่างหนึ่งที่พูดไปตอนเช้าก็คือว่าคนที่เคยเสพยาเสพติดติดยาเสพติดเนี่ยเขาได้รับการชำระบาปแล้วเขามาเป็นผู้เผยแพร่ของพวกเรา 제가 오전에 잠깐 그 부분에 말씀을 ซึ่ง 드렸는데 ช่วงเช้าผมก็ได้พูดเรื่องนี้ไปส่วนหนึ่งแล้ว 우리 여기에 계신 목사님들이 그런 거 이렇게 좀 사진으로 보여주면 더 좋다고 해서 ซึ่งอาจารย์ที่นี่เขาก็เลยบอกว่าถ้าดูเป็นรูปเนี่ยน่าจะดีนะครับ 제가 급하게 좀 몇몇 가지만 준비를 ผมจึงได้ 했습니다. เตรียมมาอย่างกระทันหันนิดหน่อยนะครับ 한번 PPT 한번 올려줘 보세요. ขอ powerpoint นิดหนึ่งนะครับ 처음에 제가 이제 아르헨티나에 갔을 때 ตอนแรกที่ผมไปที่อาร์เจนตินา 어떤 부인을 만났습니다. ผมก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง 제가 물었습니다. 어디서 오셨어요? ผมก็ถามกับเขาว่าคุณมาจากไหนครับ 세상 끝에서 왔습니다. เขาบอกมาจากสุดขอบโลก 아니 어디서 왔냐 하면 어디 지역을 이야기해야 되는데 어디 그 뭐가 도시를 이야기해야 ปกติ 되는데 ถ้าถามว่าคุณมาจากไหนเขาจะต้องบอกเมืองบ้านเกิดหรืออะไรบางอย่าง 저는 세상 끝에서 왔습니다. เขาพูด 이렇게 ว่า 하니까 ฉันมาจากปลายสุดขอบโลก 어디 별나라에서 왔나? ผมก็คิดมาจากต่างดาวเหรอ 달나라에서 왔나? หรือว่าดวงจันทร์ 정확하게 얘기하세요. 어디서 ผม 오셨어요? ยังถามว่าตกลงแล้วมาจากไหนครับขอความชัดเจนหน่อย 세상 끝에서 왔습니다. เขาบอกมาจากสุดขอบโลก 알고 보니까 มารู้ทีหลังครับ 그 아주머니가 살던 곳이 사는 곳이 คือที่ที่คุณป้าคนนี้อยู่ 이 지구상에서 이제 가장 남쪽 끝에 이제 세상 끝이라고 이제 불려지는 그런 도시에서 온 거예요. เขาเนี่ยมาจากเมืองที่เขาเรียกกันว่าสุดปลายของโลก สุดปลายแผ่นดินโลก ซึ่งก็คือด้านใต้สุดของโลกเมืองสุดท้ายของโลกนั่นเอง 저는 아르헨티나의 세상 끝이 있는 건 몰랐어요. ผมไม่เคยรู้เลยว่าอาร์เจนตินาเนี่ยมีเมืองที่เป็นปลายของโลกด้วย 이제 아메리카의 북아메리카, 중아메리카, 남아메리카 이제 끝이 이제 아르헨티나에 속해 있는 거예요. คือไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเหนือกลางและใต้ใช่ไหมครับใต้เนี่ยข้างล่างสุดเนี่ยจะเป็นอาร์เจนตินาครับ 이제 그곳이 바로 이제 지구상에 이제 사람이 사는 곳 중에 최남단인 거죠. แล้วที่เขาอยู่ก็คือที่ใต้สุดของคนประชากรโลกนี้อาศัยอยู่ 그리고 제가 이제 그것을 알게 되면서 이제 그 도시를 방문해서 제가 복음을 전했습니다. ซึ่งผมก็ได้รู้จักกับเขาก็เลยเริ่มได้รู้ว่าเขาอยู่ที่นั่นแล้วไปเผยแพร่ที่นั่น 이제 그곳에 있는 사람들이 이제 구원을 받았습니다. แล้วคนที่อยู่ที่นั่นก็ได้รับการชำระบาป 이제 그곳에 이제 교회를 세우게 됐죠. แล้วเราก็ได้ไปตั้งโบสถ์ที่นั่น 왜 그러냐면 성경에 너희가 권능을 받고 เพราะว่า
예루살렘과 유대와 온 유대와 사마리아 땅 끝까지 이르러 내 증인이 되리라고 เพ 했습니다. ราะในพระคัมภีร์บอกว่าท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิ์เดชแล้วเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเนี่ยท่านทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเราจนถึงที่สุดปลายแผ่นดิน 이 땅 โลก 끝까지 복음을 전하는 것이 하나님 뜻이구나. อ๋อพระประสงค์ของพระเจ้าคือการเผยแพร่สุดปลายแผ่นดิน 이제 โลก 그래서 제가 이제 우리 GNC 출신들 이제 단계들 데리고 이제 그곳에 가서 이제 집회도 하고 이제 그런 활동을 했습니다. ผมจึงได้พากลุ่ม GNC ที่อยู่ที่นั่นด้วยกันเนี่ยไปอบรมที่นั่นไปเผยแพร่ที่นั่นครับ 그런데 이제 그쪽에 어느 도시에서 그 우리가 하는 행사에 시장님이 참석했어요. แล้วเมื่อตอนที่เราจัดงานเนี่ยก็มีเมืองหนึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาเป็นนายกเมืองเนี่ยเขามาร่วมงานด้วยครับ 이렇게 젊은 학생들이 나와서 아카펠라도 하고 막 이런 걸 보니까 너무 좋은 거예요. แล้วเมื่อคนหนุ่มสาวออกมาร้องเพลงอะคาเปลล่าเขาก็ชอบมากครับ 그래서 저에게 이야기했습니다. แล้วเขาก็บอกกับผม 목사님, 제가 이 도시에 땅을 기증하겠습니다. อาจารย์ผมอยากจะให้ที่ดินในเมืองนี้ 그러니 이 땅에 IIF 건물을 지어 주시고 ช่วยสร้างอาคาร iWave บนที่ดินตรงนี้ 이 หน่อย 젊은이들을 위해서 이제 이런 IIF 활동을 해 주십시오. แล้วช่วยทำงานของ iWave ให้คนหนุ่มสาวเราหน่อย 이곳은 날씨가 춥기 때문에 사람들이 굉장히 우울증이 심합니다. ที่นี่เนี่ยอากาศหนาวแล้วคนเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะ 안타깝게도 아르헨티나에서 자살률이 가장 높은 곳이 이곳입니다. และที่นี่คือสถานที่ที่มีคนอัตราการฆ่าตัวตายสูงที่สุดในอาร์เจนตินา 청소년들 자살을 많이 한다는 거예요. คือคนหนุ่มสาวฆ่าตัวตายกันเยอะ 그래서 มาก 땅을 기증을 했어요. เขาจึงบริจาคหรือถวายที่ดินมา 그래서 제가 이제 그곳에 건축을 해야만 됐습니다. แล้วผมก็เลยต้องไปก่อสร้างที่นั่น 네, 다음 ขอภาพถัดไปเลยนะครับ 이제 그 곳이 너무 아름다운 곳이에요. ที่นั่นเนี่ยเป็นที่ที่สวยงามมาก 이제 ครับ 남극으로 이제 연결되는 이제 그 곳인데 ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไปเชื่อมต่อกับขั้วโลกใต้อีกทีหนึ่ง 이제 거기에는 이제 펭귄들도 있고 ที่นั่นจะมีแพนกวินครับ 물개들도 많고 แล้วก็จะมีพวกแมวน้ำ 하여간 지구 이렇게 끝이기 때문에 굉장히 ซึ่ง 아름답습니다. เป็นสุดปลายขอบของโลกเลย แล้วมันสวยมากนะครับ 예, 세상 끝이라고 하죠. เราเรียกกันว่าปลายแผ่นดินโลกนะครับ 2년 전에 이제 그곳에서 박 목사님과 합창단을 초청해서 세상 끝 콘서트를 이틀 동안 그 도시에서 เมื่อ 했습니다. 2 ปีที่แล้วเราได้เชิญอาจารย์พักและวงประสานเสียงกราเซียสมาจัดงานคอนเสิร์ตเป็นเวลา2 วันว่าเป็นชื่อหัวข้อคอนเสิร์ตว่าคอนเสิร์ตสุดปลายแผ่นดินโลก 그곳의 자연이 너무 아름답기 때문에 ซึ่งธรรมชาติที่นั่นสวยงามมากครับ 그러니까 그쪽에 꼭 이렇게 저희 예배당을 짓고 싶었습니다. เราก็อยากจะสร้างโบสถ์ที่นั่นมากๆครับ 다음 ขอภาพถัดไปเลยนะครับ 이제 그래서 이제 예배당을 이제 처음에 교회를 개척했는데 แล้วเราก็ได้สร้างโบสถ์ก่อตั้งโบสถ์ที่นั่นเป็นครั้งแรก 이제 그곳에는 또 빙하도 있어요. 빙하도 แล้วที่นั่นเนี่ยมันก็จะมีน้ำแข็งที่ทะเลด้วยนะครับ 정말 수십 킬로 이렇게 얼음 산이 있죠. ก็คือเป็นภูเขาน้ำแข็งเป็นหลายสิบกิโลเลย 그것이 ครับ 조금씩 깨어지고 있는데 แล้วมันก็จะค่อยๆ แตกและละลายลงทีละนิด 이제 그것을 보기 위해서 이제 세계 곳곳에서 굉장히 많은 사람들이 옵니다. แล้วคนหลายคนจากหลายประเทศเนี่ยเดินทางมาที่นี่เพื่อมาดูภาพพวกนี้ 야, 이런 아름다운 곳에 내가 이 예배당을 지어야 되겠다. 땅도 기증을 받았는데 이제 예배당을 지어야 แล้วผมก็ 되겠다. คิดว่าโอ้ที่งดงามขนาดนี้เนี่ยเราอยากจะสร้างโบสถ์ที่นี่เราได้รับถวายที่ดินแบบนี้มา 이제 그래서 이제 그곳에 일을 할 수 있는 일꾼들을 모집을 했어요. แล้วเราก็เลยรวบรวมคนที่จะมาช่วยพวกเราที่นั่น 그런데 이제 일꾼 거기서 일하기 위해서 이제 자원을 내서 온 청년들이 있었는데 แล้วก็จะมีคนหนุ่มสาวที่อยากจะมาช่วยงานเราเขาอาสาสมัครมา 이 사람들 대부분이 이제 이런 좋은 직장에 있던 사람이 아니라 이렇게 마약이나 범죄 속에 있던 사람들이 왔어요. แล้วคนส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าทำงานดีๆอยู่แล้ว แต่เป็นส่วนใหญ่คือคนที่เคยมีประวัติอาชญากรรมหรือเสพยามา 평균 12살부터 14살 이제 그 시기에 마약을 하기 시작합니다. ส่วนใหญ่คือคนที่เริ่มเสพยาตั้งแต่อายุประมาณ12หรือ14 그래서 10년 이상 이제 마약 중독 속에 빠져 있던 그런 청년들이 이제 그곳에 가서 일하겠다고 이제 온 거예요. แล้วติดยามาประมาณ10 กว่าปี แล้วคนเหล่านี้เขาก็บอกอาสาจะไปช่วยงานที่นั่น 근데 거기는 날씨가 어때요? แต่อากาศที่นั่นเป็นยังไงครับ 너무 추워요. หนาวมาก 여기 뒤에 보이는 게 빙하인데 อย่างที่พวกคุณเห็นในภาพก็คือภูเขาน้ำแข็ง 보기는 너무 좋은데 คือภาพมันดูสวยครับ 이제 그쪽 지방은 너무 추워요. แต่มันจะหนาวมาก
바람도 너무 세고. แล้วลมก็พัดแรงมาก 근데 그곳에서 이제 일을 하기 위해서 이런 청년들이 왔다는 거죠. แล้วเพื่อที่จะมาทำงานที่นี่เนี่ยคนหนุ่มสาวจึงมา 그래서 그곳에서 청년들이 이제 3개월, 4개월, 한 6개월까지 일을 했습니다. แล้วคนที่นั่นเนี่ยก็ทำงานด้วยกัน3 เดือน 6 เดือนไปเรื่อย 처음에 제가 그들을 데려갈 때 ๆ ตอนแรกที่ผมพาพวกเขาลงไป 제가 살고 있는 부에노스아이레스 그곳까지는 운전을 해서 차로 32시간을 가야 됩니다. จากบัวโนสไอเรสที่เมืองหลวงที่ผมอยู่ไปจนถึงเมืองนี้เนี่ยขับรถไปประมาณ32 ชั่วโมงครับ 몇 시간 가야 된다고요? ขับรถกี่ชั่วโมงนะครับ 12시간? 12 ชั่วโมงเหรอครับ 32시간을 가야 되는데 32 ชั่วโมง 그냥 숨만 쉬고 운전만 해야 돼요. คือได้แต่ขับรถอย่างเดียวหายใจแล้วขับรถอย่างเดียว 그럼 32시간 만에 가요. แล้วเราจะไปถึง32 ชั่วโมง 뭐 화장실 가고 음식 먹고 하면 40시간씩 걸려요. คือถ้าแวะกินข้าวหรือว่าแวะห้องน้ำที่ไหนเดี๋ยวก็จะกลายเป็น40 ชั่วโมงได้ 이제 그곳에 이제 우리가 이제 그 운전을 해서 일꾼들도 데려가고 이제 건축 자재도 가져가고 이제 그런 일을 했습니다. ซึ่งเราก็เลยก็พาคนไปที่นั่นครับแล้วก็เอาของไปสร้างอาคารที่นั่นด้วย 네, 처음에 이제 3명의 청년들을 데려갔는데 ตอนแรกเนี่ยก็มีพาไป3 คนหนุ่มสาว3 คน 얼굴이 꽉 마르고 ก็เป็นคนสู้ผอม 눈이 빨갛고 แล้วก็ตาแดงๆหน่อย 심하게 마약 중독 속에 있던 청년들이었습니다. เป็นคนที่ติดยาเสพติดหนักมากครับ 제가 이제 운전을 해서 32시간을 가야 되는데 ผมก็ต้องขับรถลงไปประมาณ32 ชั่ว 이제 โมง 같이 가는 형제하고 이제 교대로 운전해서 가고 있었습니다. ซึ่งก็จะสลับกันขับรถกับบราเดอร์อีกคนหนึ่งไปเรื่อย 새벽 2시, 새벽 3시가 됐어요. ๆ ผ่านไปประมาณตี 2 ตี 제가 뒤를 3 돌아봤습니다. ผมก็หันไปมองข้างหลัง 그럼 그 시간에는 피곤해서 다 자야 되는데 ปกติแล้วคนก็จะหลับเพราะว่าเหนื่อยล้าใช่ไหมครับ 이 3명의 청년들이 빨간 눈을 해가지고 저를 딱 쳐다보고 있는 거예요. แต่ว่าชายหนุ่ม3 คนนี้เนี่ยตาแดงๆมองจ้องมาที่ผม 저 너무 무섭더라고요. ผมรู้สึกกลัวทันที 좀 자라. ผมบอกนอน 자. นอนได้แล้ว 그리고 운전하다 또 쳐다보면 여전히 저를 쫙 쳐다보고 ขับรถไปสักพักหนึ่งหันไปมองข้างหลังก็ยังมองมาที่ผมอยู่ 얼굴은 막 해골바가지예요. คือหน้าก็สู้ผอมติดกระดูก 그냥 뼈와 가죽밖에 없어요. รู้สึกว่ามีแต่หนังกับกระดูกครับ 근데 그 빨간 눈으로 잠도 안 자고 저를 쳐다보면 แล้ว 너무 ตา 무서워요. ตาข้างในเนี่ยมันแดงๆแล้วมองผมโดยไม่หลับไม่นอน 밤에 자야 되는데 กลางคืนแล้วควรจะหลับ 왜 잠을 안 자지? ผมก็คิดทำไมไม่หลับ 제가 이제 화장실에 가는 형제들이 간 그 사이에 ระหว่างที่ไปห้องน้ำ 제가 이제 그 같이 운전한 형제에게 그 의자를 검사해 봐라. ผมก็บอกกับบราเดอร์ที่ขับรถช่วยขับรถอยู่ข้างๆว่าเธอลองไปเช็คข้างหลังสิ 혹시 우리 운전하는 동안 뒤에서 하고 마약하는 거 아니야? เผื่อว่าตอนเราขับรถเนี่ยเขาอยู่ข้างหลัง 왜 잠도 안 자지? ทำไมไม่หลับกัน 그 의자를 검사해 แล้ว 보니까 ก็ไปตรวจเก้าอี้เบาะข้างหลังครับ 하여간 그 마약이 없었어요. ก็ไม่เห็นมียาอะไร 이제 그런 청년들을 데리고 왔는데 พากลุ่มหนุ่มสาวเหล่านี้ไปครับ 이제 그곳에서 공사만 한 것이 ไป 아니라 ที่นั่นไม่ใช่แค่ก่อสร้างอย่างเดียว 이제 말씀도 전하고 ก็สอนพระค 그래서 구원도 받고 ำก็มีคนได้รับการชำระบาปที่นั่น 이들이 이제 그 교회 생활들 하게 되면서 แล้วพวกเขาก็เริ่มใช้ชีวิตในโบสถ์ 이제 날씨가 너무 추워져서 더 이상 공사를 하지 못하고 이제 부에노스아이레스로 돌아왔는데 จนอากาศมันหนาวมากไม่สามารถสร้างต่อได้ แล้วก็กลับมาที่บัวโนสไอเรส 제가 깜짝 놀랐어요. ผมก็ตกใจมาก 보니까 멋진 청년들이 넥타이를 메고 양복을 입고 성경책을 딱 끼고 예배당에 막 들어오는 거예요. คือเห็นคนชายหนุ่ม3 คนใส่สูทใส่เนคไทมีพระคัมภีร์พกอยู่ข้างๆแล้วเดินเข้ามาในโบสถ์ 어디서 왔지 하고 쳐다보니까 ผมก็สังเกตมาจากไหนเนี่ย 저를 보고 살짝 웃더라고요. เขาหันมาเห็นผมเขาก็ยิ้ม 자세히 보니까 ผมก็สังเกตเขาดู 내가 그 공사장에 데리고 왔던 좀비같이 생겼던 그런 청년들이었어요. พวกชายหนุ่ม3 คนนั้นที่พาไปก่อสร้างที่มันดูเหมือนซอมบี้นี่นะ 근데 몇 개월 만에 완전히 달라진 모습으로 돌아온 거죠. แต่หลายเดือนผ่านไปพวกเขาเปลี่ยนไปเยอะมากครับ 완전 빼짝 말랐었는데 จากที่พวกเขาสู้ผอมมาก 거기에서 공사도 하고 음식도 잘 먹고 운동도 잘하니까 튼튼해져가지고 아주 근육질의 남자가 돼서 온 거예요. คือพวกเขาช่วยก่อสร้างที่นั่นกินที่นั่นเยอะแยะ แล้วก็จนตัวเขาก็ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีกล้ามเนื้อแล้วกลับมาครับ 그리고 누가
빌려줬는지 모르겠지만 양복 입고 넥타이 차고 성경책 딱 들고 이렇게 웃으면서 들어온 거예요. เราก็ไม่รู้ไปยืมเสื้อมาจากไหนใส่สูทใส่เนคไทมาเรียบร้อยถือพระคัมภีร์เดินเข้ามา 너무 잘생겼는 거예요. แล้วผมก็รู้สึกโอ้โหหล่อกันมากเลย 저는 그 청년들이 그렇게 잘생긴 줄 ผม 몰랐어요. ไม่เคยคิดเลยว่า3คนนี้จะหล่อขนาดนี้ 중요한 것은 그 청년들도 자기들이 그렇게 잘생긴 줄 และที่ 몰랐어요. สำคัญก็คือทั้ง3คนเองก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองเท่ขนาดนี้ 12살 때부터 마약을 했기 때문에 เพราะว่าเสพยาแบบนี้มาตั้งแต่อายุ 늘 깡말라 있었기 때문에 12ผอมมาตลอด 그 가족들이 그 형제들을 보러 왔어요. แล้วครอบครัวมาเจอพวกเขา 그 청년들을 보더니 가족들이 눈물을 흘리더라고요. เห็นชายหนุ่ม3คนนี้แต่ละคนร้องไห้ครับ 그들의 변화된 모습을 보면서 행복하고 그 가족들이 감격스러워했어요. ครอบครัวดีใจกันมาก 다음 ภาพถัดไปนะครับ 그래서 이제 그 청년들이 이제 건축을 했는데 แล้วพวกเขาก็ช่วยก่อสร้างที่นั่นเรื่อยๆครับ 예, 한 2년이라는 시간이 이제 걸렸어요. ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ2 ปี 정말 그 추운 곳이에요, 아주. มันเป็นที่ที่เป็นเมืองหนาวมากครับ 근데 그냥 손으로 장비 하나도 없이 손으로 공사를 했는데 แล้วมันไม่มีอุปกรณ์อะไรที่เหมาะสมก็ใช้มือเปล่าเนี่ยทำงานเยอะแยะเลย 다음 ภาพถัดไปนะครับ 이제 그곳에 멋진 예배당을 예, 건축을 ก็ไป 했습니다. สร้างโบสถ์ที่สวยที่นั่นนะครับ 저 위에다가 이제 우리 깊은 소식 교회라는 그 돌로 이제 그 이름도 붙이고 ซึ่งด้านบนเนี่ยก็ใช้หินปักเป็นชื่อโบสถ์เอาไว้นะครับคริ 예, ดจักรข่าวประเสริฐ 밑에다가는 IIF라는 그 로고도 붙이고 แล้วก็ด้านล่างก็มีโลโก้ไอเวฟนิดหน่อย 그 아주 그 도시에서는 가장 예쁜 그리고 크고 예쁜 이제 건물이 나온 거예요. ซึ่งในเมืองนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอาคารที่ใหญ่ครับแล้วก็สวยในเมืองนั้น 예. 이제 그거는 이제 그 건축을 하고 이제 우리 부에노스아이레스에 이제 돌아와서 또 건축을 또 하기 หลังจาก 시작했습니다. สร้างอาคารที่นั่นเสร็จเนี่ยเราก็กลับมาที่บัวโนสไอเรสแล้วสร้างอาคารที่นี่ต่อ 하나님 그 넓은 땅을 주셔서 이제 공사를 하기 시작했는데 ซึ่งพระเจ้าก็ได้ให้สถานที่ที่ดินใหญ่กับพวกเราแล้วสร้างที่นั่นครับ 지금 한 8년째 공사를 하고 있는 것 같습니다. ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็สร้างมาประมาณ8 ปีแล้วครับ 공사가 끝났을까요? 안 คิดว่าสร้าง 끝났을까요? เสร็จหรือยังครับ 예, 뭐 끝난 공사도 있는데 아직 이제 시작한 공사도 있어요. ก็มีอันที่เสร็จไปแล้วก็อันที่กำลังทำอยู่ก็มีนะครับ 계속 우리는 공사를 하고 있습니다. เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็ยังคงสร้างเรื่อยๆต่อเนื่อง ครับ นะครับขอดูภาพถัดไปนะครับ 이제 그곳에 박무사님도 오셨고 ที่นั่นเนี่ยอาจารย์พาก็มาเยี่ยมด้วย 그 땅을 위해서 기도도 해주셨습니다. แล้วก็ได้อธิษฐานเผื่อที่นั่นด้วยครับ 다음. ขอดูภาพถัดไปนะครับ 그래서 그 형제들이 이제 열심히 이제 일을 하고 ซึ่งพวกเขาก็ได้ตั้งใจทำงานกันมาก 그들이 그냥 일만 한 것이 아니라 이제 이 믿음과 신앙을 배웠습니다. แล้วพวกเขาก็ไม่ได้แค่ทำงานอย่างเดียวแต่ได้เรียนรู้ความเชื่อและชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณด้วย ภาพถัดไป 이제 그래서 이제 그곳에 이제 급하게 예배당을 하나 이제 지었어요. เราก็รีบสร้างอาคารที่นั่นครับตอนนั้น 다음, ดูถัดไปเลยนะครับ 다음, ถัดไป 다음. ถัดไปนะครับ 예, 제가 오늘 이제 말씀드리고 싶은 거는 สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้นะครับ 이제 바뀐 많은 사람들 중에 몇몇 사람 이야기를 제가 ที่จริง 드리고 มีหลายคนมากแต่อันนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างนะ 싶습니다. ครับ 저기 나오는 형제 이름은 이제 파블로 벨로스라는 형제인데 บราเดอร์คนนี้เนี่ยชื่อว่าปาโบโลเวโลสนะครับ 이제 이 사람은 이제 어떤 사람이냐면 ซึ่งคนนี้ครับ 이제 그 아르헨티나에 이제 축구팀이 있는데 ที่อาร์เจนตินาเนี่ยจะมีทีมฟุตบอลนะ 이 ครับ 축구 응원단 중에 한 명이었어요. เขาเป็นหนึ่งในหัวหน้าเหมือนกับเขาเรียกว่ากองเชียร์ทีมฟุตบอลนะครับ 응원단이 다시 말하면 깡패들이에요. ประธานกองเชียร์ฟุตบอลที่อาร์เจนตินาว่าง่ายๆก็คือนักเลงนั่นเองนะครับ 게임에서 지면 막 상대편하고 돌 던지고 서로 싸우고 เพราะ 막 ส่วนใหญ่ถ้าแบบสมมุติว่าแข่งแพ้คนก็จะยกพวกไปตีกันนะครับ 다시 말하면 깡패였어요. ก็คือนักเลงกันนั่นเองส่วนใหญ่นะครับ 아주 어릴 때부터 마약을 하기 시작했어요. คือพวกเขาก็จะเสพยากันมาตั้งแต่เด็กๆนั่นแหละครับ 마약을 너무 많이 했어요. แล้วเสพยาเยอะมาก 마약을 한 것뿐만 아니라 이제는 마약을 팔기 시작했어요. แล้วไม่ใช่แค่เสพอย่างเดียวก็จะขายด้วยครับ 돈이 되는 일은 무엇이든지 했는데 คืออะไรที่เป็นเงินได้เนี่ยเขาก็จะทำทุกอย่าง 이제 결국 이제 그 강도 짓을 하게 สุด 됐어요. ท้ายเขาก็ไปปล้นนั่นเองครับ 그냥 강도도 아니고 이제 은행 강도를 한 ไม่ 거예요. ใช่ปล้นธรรมดาก็คือปล้นธนาคาร 저기 사진에 나오는 저 사람들이 이제 그 그룹 은행 강도 그룹이에요. ซึ่งกลุ่มข้างบนนั้นในรูปเนี่ยมันจะเป็นแก๊งของเขาแก๊งปล้นธนาคารนะครับ
이제 저기 있는 사람 중에 대부분은 이제 죽거나 감옥 가거나 이제 그랬어요. ส่วนใหญ่เพื่อนที่อยู่ในรูปนี้ก็เสียชีวิตหรือไม่ก็อยู่ในคุกนะครับ 이제 그 은행 강도를 하던 사람인데 ก็คือคนที่ไปปล้นธนาคารด้วยกันนั่นเอง 저는 몰랐어요. ผมเนี่ยไม่รู้หรอกครับ 이제 어느 날 같이 차를 타고 가는데 วันหนึ่งผมขับรถไปนั่งอยู่กับเขา 목사님 제가 옛날에 구원받기 전에 저 은행에서 일했어요. เขาก็ชี้ไปที่หนึ่งแล้วบอกว่าอาจารย์ที่นั่นน่ะธนาคารที่ผมเนี่ยเคยทำงาน เมื่อก่อนได้รับการชำระบาป 저를 이렇게 쳐다보면 은행에서 일할 것 같지 않아 ผมก็ 보이는데 มองไปที่เขาแล้วคิดในใจว่าเขาเคยทำงานธนาคารด้วยเหรอ 정말 ได้ 거기서 เหรอ 은행에서 일했어? ผมก็ถามเคยทำงานธนาคารจริงเหรอ 예, 저기서 일했고요. เขาบอกเคยทำอยู่ตรงนั้น 저 앞에 있는 저 은행에서도 일했어요. แล้วก็เคยทำอยู่ธนาคารนั้นด้วย 그리고 저 옆에 있는 저 은행에서도 แล้วเขาบอก 일했어요. ธนาคารตรงโน้นก็มีครับอาจารย์ 어떻게 같은 시간에 같이 일할 수 ผม 있어? ก็คิดในใจแล้วทำงานธนาคารพร้อมกัน3แห่งได้ยังไง 아, 그 은행 창구 안에서 일한 게 아니라 밖에서 일했어요. เขาบอกว่าไม่ได้ทำงานข้างในทำงานข้างนอก 아침에 은행에 양복을 입고 출근한대요. เขาบอกว่าตอนเช้าเนี่ยเขาจะใส่สูทเข้าเหมือนไปทำงานข้างหน้า 키도 크고 아주 멀쩡하게 생겼는데 เขาจะตัวสูงครับแล้วก็ดูค่อนข้างดูดีนะครับ 누가 돈을 많이 찾나 하고 이렇게 쳐다보고 เขาเนี่ยจะรออยู่หน้าธนาคารแล้วดูว่าใครน่าจะมีเงินเยอะ 이제 밖에 있는 조직원들한테 연락을 해서 แล้วก็ติดต่อหาคนที่เป็นทีมงานข้างนอก 이제 돈을 찾고 나가는 사람들의 그 돈을 뺏는 일을 주로 했어요. แล้วส่วนใหญ่ก็คือใครถอนเงินแล้วเดินออกไปแล้วไปปล้นคนนั้น 은행 강도였는 거죠. ก็คือเป็นคนเป็นพวกโจรปล้นเงินจากธนาคารพวกกลุ่มคนที่มาธนาคาร 그러니까 자기 친구들은 같이 이제 가면서 막 그 뭡니까 수류탄도 터트리고 하여간 그런 나쁜 짓을 많이 แล้ว 했다더라고요. เพื่อนๆแก๊งเขาก็จะชอบมีระเบิดอะไรเงี้ยนะครับก็โยนระเบิดอะไรอย่างงี้ก็มีนะครับ 근데 이 친구가 우리 교회를 만나서 복음을 듣고 구원을 받아서 แต่คนคนนี้เนี่ยได้เจอกับโบสถ์ของเราได้ฟังข่าวประเสริฐและได้รับการชำระบาป 예, 교회와 함께하는 동안에 이제는 귀한 복음 전도자가 되었어요. และช่วงเวลาที่ได้อยู่กับโบสถ์เนี่ยก็กลายเป็นผู้เผยแพร่ที่มีค่ามากๆครับ 정말 그 예쁜 아내와 결혼도 하고 이제 자녀들도 낳고 이러면서 ได้แต่งงานกับภรรยาที่สวยแล้วก็มีลูกด้วยกัน 저 사진에는 한 명밖에 없는데 지금은 이제 세 명의 아버지가 ใน 됐어요. รูปตอนนี้อาจจะเห็นแค่คนเดียวแต่ที่จริงตอนนี้คือ3 คน 지금 นะครับ 귀한 복음을 전하는 이제 목사가 되어져 ก็ 있어요. เป็นอาจารย์ที่มีค่ามากๆเผยแพร่ข่าวประเสริฐอยู่ 다음 ภาพถัดไปหน่อยนะครับ 이제 딱 얼굴 봐도 이거 아주 나쁜 놈처럼 보이죠. อันนี้นี่ดูหน้าก็รู้แล้วว่าเลวใช่ไหมครับ 진짜 그 동네에서 나쁜 짓은 너무 많이 한. คนนี้คือคนหนึ่งที่ทำอะไรเลวมากๆในเมืองนี้เยอะมากนะครับ 우리 교회에서 그 형제에게 전도를 한 형제는 왜 전도를 했냐면 คือบาร์เดอร์คนหนึ่งไปเผยแพร่กับคนนี้ถามว่าเผยแพร่ทำไม 틀림없이 저놈이 어느 날 우리 집에 들어와서 강도짓을 할 것 เพราะ 같은데 เขาคิดว่าสักวันหนึ่งไอเนี่ยมันจะต้องมาปล้นบ้านฉันแน่ๆเลย 우리 집에 강도짓을 하러 들어오기 전에 คิดในใจว่าก่อนมันจะมาปล้นเนี่ย 복음을 전해야 되겠다 싶어서 เผยแพร่กับมันเลยดีกว่า 그렇게 이제 초청을 해서 이 청년이 이 복음을 듣고 구원을 แล้ 받았어요. วก็ไปเชิญเขามาร่วมงานอบรม แล้วปรากฏว่าฟังข่าวประเสริฐได้รับการชำระบาปครับ 예, 같이 이렇게 예배당 공사를 함께 했어요. แล้วก็ช่วยงานก่อสร้างด้วยกัน 이 청년도 정말 구원을 받고 마음이 바뀌고 변화되어졌어요. หลังจากที่เขาได้รับการชำระบาปจิตใจเขาก็เปลี่ยนไปเยอะมากๆครับ 이제 교회에서 결혼을 하고 แล้วเขาก็แต่งงานในโบสถ์ 지금은 이렇게 복음을 섬기는 이제 그런 사람이 되죠. ปัจจุบันก็ทำงานช่วยรับใช้ข่าวประเสริฐอยู่ 이 청년이 교회 들어오고 난 뒤에 หลังจากที่ชายหนุ่มคนนี้เขาเข้ามาที่โบสถ์ 뉴스가 나왔어요. มีข่าวครับ 그 뉴스에 자기 그 옛날에 같이 이렇게 나쁜 짓을 했던 청년들이 총에 맞고 또 죽거나 감옥에 간 그 사건이 뉴스에 คื 나왔어요. อเป็นข่าวในเป็นเหตุการณ์ที่ว่าเพื่อนร่วมแก๊งเดียวกันเนี่ยโดนยิงตายหรือไม่ก็ติดคุกกันหมด 자기가 구원을 받지 않았다면 이 교회 안에 들어오지 않았다면 틀림없이 죽거나 자기도 감옥에 갔을 เขา 거라고 รู้สึกว่า 얘기합니다. อ๋อถ้าหากว่าฉันไม่ได้เจอโบสถ์ฉันไม่ได้รับการชำระบาปฉันไม่ตายก็ไปติดคุกแล้ว 그 다음 ครับถัดไป 이제 요 형제도 보면 얼굴에 딱 이렇게 써 있어요. บาร์เดอร์คนนี้เองก็เหมือนกันครับหน้าก็บอกอยู่แล้วนะครับ 범죄자 딱 써 있어요. เขียนไว้เลยอาชญากรใช่ไหมครับ 이 몸에도 이렇게 문신이 많이 있어요. ตัวเขาก็จะมีรอยสักค่อนข้างเยอะครับ 여기다가 이렇게 D자 써놨어요. D. แล้วตรงนี้เขาจะมีรอยสักดี 영어로 하면 death 그래가지고 ก็คือ 죽음이라고 써놨어요. จะเรียงเขียนไว้ว่า death ก็คือตายนะฮะ 이 청년은
15살 되던 해에 ตอนที่เขาอายุ15 ปี 그 동네에서 가장 무서운 마피아 두목을 총으로 쏴서 죽였어요. เขาเป็นคนเอาปืนไปยิงหัวหน้าแก๊งมาเฟียที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนั้นตาย 그리고 먼 도시로 도망을 แล้ว 갔어요. ก็หนีไปอยู่เมืองไกล 4년 동안 숨어 있었는데 ไปซ่อนอยู่4 ปี 이 숨어서 사는 삶이 너무 힘들더래요. แต่เขาซ่อนเนี่ยรู้สึกเหนื่อยมาก 늘 불안하고 แล้วก็จะมีความหวาดกลัวตลอดเวลา 또 그 마피아 그 다른 이제 그 사람들이 자기 가족을 해칠까봐 늘 걱정스럽고 แล้วก็กังวลเรื่องครอบครัวตลอดเวลาว่าแก๊งมาเฟียพวกนี้มันจะไปทำอะไรครอบครัวหรือเปล่า 그래서 19살 되던 해에 이제 다시 그 마을로 돌아왔어요. ตอนอายุ19 ปีเขาก็กลับมาที่หมู่บ้านเมืองของเขา 그래서 우리 가족을 해치려고 하는 사람들을 내가 다 죽여야 되겠다 이 แล้ว 생각을 ก็วาง 했어요. แผนว่าใครที่คิดที่จะทำร้ายครอบครัวเราจะฆ่าให้หมด 근데 막상 돌아와 보니까 แต่พอกลับมา 그 동네가 너무 조용한 거예요. ปรากฏว่าหมู่บ้านนั้นมันเงียบสงบมาก 왜 그러냐면 เพราะว่า 그 마피아 두목이 죽으니까 พอหัวหน้าแก๊งมาเฟียคนนี้ตาย 이 다른 사람들이 너무 좋은 거예요. คนอื่นๆเนี่ยก็กลับดีใจกัน 그 마피아 두목 때문에 늘 불안하고 이렇게 안 좋았는데 คือหมู่บ้านนี้เนี่ยเขาก็จะรู้สึกกลัวเพราะคนนี้มาตลอดครับ 그 사람 죽으니까 마을이 더 좋은 거예요. เพราะ คนนั้นเสียชีวิตไปเนี่ยหมู่บ้านก็สงบและดูดีขึ้นเยอะเลยครับ 그 안에 그 마피아 그 두목의 아내도 너무 좋은 거예요. แม้กระทั่งภรรยามาเฟียคนนั้นเองก็ยังรู้สึกดี 남편이 죽으니까 이제 자기가 다 마약 팔고 하면서 자기가 너무 좋은 거예요. เพราะว่าพอสามีเสียชีวิตเขาเนี่ยก็ไปถือเอาเงินเอาไว้เองแล้วก็ขายยาเสพติดต่อ 경찰도 너무 좋은 거예요. แล้วตำรวจเองก็ดีมาก 아무도 이 사람을 죽인 범죄자를 찾지를 않는 거예요. เพราะว่าคือตำรวจก็ชอบมากแล้วก็ไม่มีใครตามหาคนที่ฆ่าหัวหน้าแก๊งคนนี้ 자기가 마을에 다 죽이려고 왔는데 เขากลับมาที่หมู่บ้านเพื่อคิดว่าเดี๋ยวจะฆ่าให้หมดนะครับ 마을이 너무 조용한 ปรากฏ 거예요. ว่ากลับมาแล้วสงบมาก 그래서 자기가 이제 뭔가 이렇게 사람을 죽이고 그런 일을 하려다가 그것을 다 포기했어요. ตอนหลังเนี่ยเขาก็เลยล้มเลิกทุกอย่างครับ 그러다가 이렇게 우리 교회를 จ 만났어요. นมาเจอที่โบสถ์ครับ 그리고 구원을 받았고 แล้วก็ได้รับการชำระบาป 이제 이 교회 함께 이제 이 봉사하는 일에 참여를 เรา 했어요. ก็เริ่มทำงานอาสาทำงานก่อสร้างในโบสถ์ด้วยกัน 지금 이렇게 또 성교학교에서 훈련을 받고 ปัจ 있어요. จุบันก็เป็นนักเรียนมิชชันนารีอยู่ครับ 이제 교회 안에 또 결혼을 해서 이제 그 아이가 한 명 있어요. แล้วก็แต่งงานในโบสถ์มีลูกแล้ว1 คน 저는 아르헨티나에서 사역을 하면서 이런 사람들이 바뀌고 변화되어서 복음의 일꾼이 되어 있는 걸 보면 너무 감사해요. ทุกครั้งตอนที่ผมเผยแพร่อยู่ที่อาร์เจนตินาเนี่ยผมเห็นคนเหล่านี้ได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นแบบนี้เนี่ยรู้สึกขอบคุณมากครับ 그런 사람들이 이제 한두 사람씩 많아지면서 แล้วพอคนกลุ่มนี้เนี่ยเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆทีละคน2 คน 이제 많은 이제 복음의 귀한 전도자들로 바뀌고 ซึ่งพวก 변화되고 เขา 있어요. เนี่ยเริ่มกลายเป็นผู้เผยแพร่เป็นอาจารย์ในโบสถ์มากมาย 저는 그곳에서 뭐 예배당 공사만 하는 것이 아니라 แล้วผมเนี่ยก็ไม่ได้แค่ก่อสร้างพวกเขาไม่ได้ก่อสร้างอย่างเดียว 하나님이 이 사람들을 바꾸고 변화되는 이제 그것을 보게 하시는 거예요. แต่พระเจ้าให้เห็นว่าพระเจ้าเปลี่ยนคนเหล่านี้อย่างไง 예배당 건물을 얻은 것이 아니고 เราไม่ใช่ได้อาคารโบสถ์มา 저는 귀한 하나님의 일꾼들을 하나님께서 이렇게 얻게 하시는 แต่ 것을 พระเจ้า 감사해요. ให้ผู้เผยแพร่ที่มีค่ากับพวกเรา 이제 PPT는 제가 여기까지만 보여드리겠습니다. ครับอันนี้ PowerPoint ก็จะจบเท่านี้นะครับ 어, 어느 날 제가 이제 예배당 우리가 이제 땅이 아직 큰 땅 예배당 큰 땅이 있는데 누가 어떤 형제가 말을 한 마리 끌고 왔습니다. ที่ดินโบสถ์เราเนี่ยจะใหญ่มากครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยบาร์เดอร์เนี่ยเขาก็จูงม้าตัวหนึ่งมา 그 말은 이제 하얀 말이었는데 ม้าตัวนี้สีขาว 말이 병이 들었어요. แต่ม้าตัวนี้เป็นโรคครับ 다리는 병이 들어서 거기에 구더기가 막 나오고 있었어요. คือขาเนี่ยมันเป็นโรคแล้วมันมีพวกหนอนออกมาจากขา 몸은 빼짝 말라 있어요. แล้วสู้ผอมมาก 가끔씩 우리 땅에 와서 풀을 뜯어 먹는데 บางครั้งเนี่ยเขาก็จะมาที่ดินของเราแล้วมันชอบมากินหญ้าที่ดินเรา 막 쓰레기 더미를 막 그 말이 뒤지고 있었어요. แล้วม้ามันก็ไปคุ้ยถังขยะที่บ้านเรา 저는 그 말이 올 때마다 그 말을 돌도 던지고 해서 말을 내쫓았는데 ทุกครั้งที่ม้าตัวนี้มาผมจะชอบเอาหินขว้างไล่มัน 이 형제가 말을 끌고 왔어요. แต่บาร์เดอร์คนหนึ่งเนี่ยอยู่ดีๆก็ไปจูงม้าตัวนั้นมา 목사님 제가 이 말 샀어요. แล้วก็บอกว่าอาจารย์ผมซื้อม้าตัวนี้มา
뭐하러 그 말 샀어요? ผมก็ถามซื้อม้าตัวนี้ทำไม 병들고 쓸모없는 말을. โอ้ยมันขี้โรคเนี่ยแล้วมันไม่มีประโยชน์นะเนี่ย 아이 목사님 이거 $50밖에 안 줬어요. เขาก็บอกอาจารย์ตัวเนี้ยซื้อมาแค่50 ดอล 아 제가 이 다리도 치료해주고 병도 고칠 거예요. เดี๋ยวผมจะช่วยรักษาให้ 아 그래 뭐 $50니까 뭐 죽어도 뭐 별로 아깝지 않다. ผมก็ 그랬어요. บอกว่าโอเคแล้วแต่แค่50 ดอลจะตายก็ช่างมัน 근데 그 형제가 정성스럽게 그 아픈 다리를 치료해 แต่ 줬어요. บรรดาคนนี้เขาก็ดูแลม้าตัวนี้อย่างดีมากๆครับ 그 안에 있는 구더기도 다 없애주고 ช่วยคัดเอาหนอนที่อยู่ตรงนั้นออกทั้งหมด 다리를 치료해주고 แล้วก็รักษาขา 그리고 좋은 이제 그 음식을 먹이면서 แล้วก็เอาอาหารดีๆมาให้กินเรื่อย 딱 살이 쪘는데 ๆ แล้วมันก็เริ่มอ้วนขึ้นครับ 하얗고 멋진 말이 된 กลาย 거예요. เป็นม้าสีขาวสวยดูเท่มาก 와 이거 영화에 나오는 그런 배너에 나오는 그런 하얗고 멋진 말이 된 거죠. ผมโอ้โหเห็นแล้วโอ้โหเหมือนม้าที่อยู่ในหนังที่แบบดูสง่าดูสวยมากเลย 아 지금은 그때는 $50 주고 샀는데 $50 주고 샀는데 ตอนนั้นซื้อมา50 ดอล 정말 $1,000 주거나 $10,000 줘도 저는 안 팔려고 생각을 했었어요. ผมก็คิดว่าต่อให้มีคนมาซื้อ1,000 ดอลหรือ10,000 ดอลก็ไม่น่าจะขายไม่น่าขายให้ใคร 전에는 쓸모없는 말이었는데 แต่ก่อนเป็นม้าที่ดูไร้ค่ามากครับ 똑같은 말이었는데 ดูเป็นมันก็ม้าตัวเดียวกัน 누구의 손에 있느냐에 따라서 แต่มันขึ้นอยู่กับว่ามีเจ้าของเป็นใคร 정말 쓸모없는 말이 되기도 하고 귀한 말이 되기도 한다는 거죠. มันอาจจะกลายเป็นม้าที่ดูไร้ค่ามากๆ หรืออาจจะกลายเป็นม้าที่ดูมีค่า 사람은 내가 어떤 사람이냐가 중요한 것이 아니고 จริงๆแล้วคนเราสำคัญเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นยังไง 내가 누구의 손에 있느냐가 중요하더라. แต่ขึ้นอยู่กับว่าสำคัญตรงที่ว่าอยู่ในมือของใคร 정말 우리가 주님 손에 붙잡히면 ถ้าเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า 우리가 주님 손에 있으면 ถ้าเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า 정말 세상에서 아무 쓸모없는 사람이라 ต่อให้เป็น 할지라도 คนที่ดูเหมือนไร้ค่ามากๆในโลกนี้ 정말 주님 손에서 귀한 복음을 전하는 일꾼이 되어지고 귀한 사람이 되어진다. แต่กลายเป็นคนที่มีค่าในพระองค์ครับและกลายเป็นผู้เผยแพร่ที่มีค่าด้วย 제가 이 태국에 와서 이렇게 멋진 예배당을 보니까 너무 좋습니다. ผมมาที่ประเทศไทยมาเห็นโบสถ์ที่สวยงามแบบนี้มันรู้สึกดีมากเลยครับ 사실 저희들은 뭐 예배당을 이렇게 정식으로 지은 게 아니에요. ที่จริงอย่างที่โบสถ์เราเนี่ยไม่ได้สร้างอาคารเป็นอย่างเป็นทางการ 예배당을 지으려면 설계도가 있어야 되고 ปกติแล้วถ้าจะสร้างอาคารจะต้องมีแบบแปลนก่อนพิมพ์ 정확한 เขียว 건축사가 있어서 그러니까 건축을 해야 되는데 แล้วก็จะต้องมีวิศวกรมีอะไรต้องทำอย่างเป็นทางการ 사실 아르헨티나는 그렇게 건축을 한 게 아니에요. แต่อาร์เจนตินาเขาไม่สร้างกันแบบนั้น 처음에는 이렇게 예배당을 지을 생각이 없었고 ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าจะสร้างโบสถ์ครับ 형제들이 자꾸 축구장을 짓자 하더라고요. แต่บาร์เดอร์เนี่ยบอกเรื่อยๆว่าสร้างสนามฟุตบอลกัน 그럼 급하게 이 실내 축구장 하나 만들자. เราก็เลยรีบสร้างเป็นสนามฟุตบอลภายในร่ม 그래서 천정도 씌우고 이제 바닥도 하고 이제 축구장을 만들려고 했는데 ก็คิดว่าจะทำหลังคาแล้วก็ทำพื้นให้มันเป็นลานฟุตบอล 축구장보다는 그냥 우리 여기서 예배드리는 게 좋겠습니다. ปรากฏว่าคุยมาเฮ้ยเรามานมัสการที่นี่น่าจะดี 그래서 예배당이 ก็เลย 됐어요. กลายเป็นโบสถ์ครับ 정식으로 건축을 하려고 했던 것이 아니고 ที่จริงเนี่ยไม่ได้คิดที่จะสร้างโบสถ์อย่างเป็นทางการเลย 이 축구장 만들려다가 이제 그 예배당이 나온 건데 ตอนแรกจะทำสนามฟุตบอลภายในร่มแล้วกลายเป็นโบสถ์ครับ 물론 뭐 저희들이 그냥 지었으면 그냥 창고 같은 그런 건물이 됐을 텐데 แน่นอนว่าถ้าเราสร้างอย่างนี้เฉยๆมันก็จะกลายเป็นเหมือนโกดังครับ 이제 미국에서 이렇게 일을 잘하시는 분을 보내줘서 하여간 멋진 예배당이 됐어요. แต่ทางอเมริกาก็ส่งคนมาช่วยครับเพื่อมาตกแต่งแล้วมันดูสวย 그 처음에 건축을 할 때에 ตอนแรกที่เราสร้าง 우리는 뭐 물질도 없었고 เราก็ไม่ได้มีเงิน 뭐 특별히 건축에 대한 계획이 많이 없었기 แล้วเรา 때문에 ก็ไม่ได้วางแผนอะไรเกี่ยวกับการสร้างเลย 건축을 하긴 해야 되는데 รู้ว่าจะต้องสร้างอะไรบางอย่าง 자재가 필요했습니다. ตอนนั้นเราจำเป็นต้องมีวัสดุก่อสร้าง 돈이 별로 없었어요. แต่เราก็ไม่มีเงิน 근데 이제 땅만 넓은 땅만 있었던 เรา 거죠. มีเพียงแค่ที่ดินซึ่งกว้างมาก 그래서 저희들이 이제 그 여러분 아십니까? 그 물건들 밑에 이렇게 그 받치는 그 팔레트라 하지 팔레트 그런 나무들 이제 그런 것들이 있어요. แล้วมันจะมีพวกไม้ที่เรียกว่าไม้พาเลตซึ่งเป็นไม้ที่เอาไว้รองของเฉยๆเป็นไม้แบบนั้นนะครับ 이제 그런 것들은 이제 다 이제 버려요. ส่วนใหญ่คนเขาจะเอามาทิ้งครับเอามาทิ้ง 이제 그 쓰레기와 함께 이제 그런 나무들을 다 버리는데 คือเอาไปกองไว้ที่ถังขยะพร้อมกับขยะเลย 제가 이제 땅이 넓으니까 우리 땅에다 버리라고 했어요.
เราก็เลยบอกว่าเราอะที่ดินกว้างเอามาทิ้งก็ทิ้งที่ดินเรา 그래서 그 사람들 너무 좋아하면서 다 버려줬어요. แล้วพวกเขาเนี่ยก็ชอบมากแล้วเอามาทิ้งครับ 그래서 우리는 쓰레기는 갖다 태우고 พวกเราก็เอาขยะไปเผา 그 나무들은 이제 우리가 땔감으로도 쓰고 ส่วนไม้ที่ได้มาเนี่ยก็เอาไปจุดไฟเอาไว้ทำความร้อนบ้าง 이제 그것을 이제 우리 형제 자매들이 이제 다듬어서 그걸로 이제 실내 이렇게 뭡니까 예배당을 꾸미는 그런 자재로 사용을 했습니다. แล้วก็เอาไม้ส่วนนั้นเนี่ยมาค่อยๆช่วยกันขัดช่วยกันตัดครับแล้วก็ทำมาตกแต่งข้างใน 그래서 웬만한 이렇게 나무 물건들은 이제 그 버린 그 쓰레기에서 이제 그 나무를 주워다가 이제 만드는 거예요. ส่วนใหญ่ที่เราตกแต่งข้างในเนี่ยก็จะเป็นไม้ที่ได้มาจากที่เขาเอามาทิ้งที่ดินเรากัน 그래서 그 나무로 마지막에 이제 우리가 커피를 마시는 멋진 카페테리아를 และ 만들었어요. ท้ายที่สุดเราก็ทำเป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นคาเฟ่เทเรียก็คือเหมือนกับเป็นที่กินข้าวแล้วก็กินกาแฟด้วยกันเนี่ยเป็นทำแบบสวยๆด้วยไม้นั้น 이제 그 건물이 다 지어졌을 때 이제 많은 사람을 초청했는데 대사님들이 왔어요. ซึ่งหลังจากเราสร้างตรงนี้เสร็จเนี่ยเราก็เชิญคนมาแล้วมีทูตมาด้วยนะครับ 카페테리아를 보고 그 나무로 만들어진 그 실내를 보더니 너무 좋아하시는 거예요. แล้วพอเขามาเห็นคาเฟ่ของเราเนี่ยแล้วเขาก็โอ้ชอบมากเห็นเป็นไม้ทั้งหลัง แล้วก็ดูข้างในเนี่ยสวย 와 이거 너무 멋집니다. เขาก็บอกโอ้โหอันนี้ดูดีมากเลย 이런 멋진 자재들을 다 어디서 โอ้ไป 가져오셨습니까? หาไม้ดีๆ แบบนี้มาจากไหนครับเนี่ย 한국에서 컨테이너 박스로 สง 가져왔습니까? สัยขนมาเป็นคอนเทนเนอร์จากเกาหลีแน่เลย 제가 차마 쓰레기 더미에서 찾았다고 말을 ผมก็ไม่ 못했어요. กล้าบอกเขาเต็มๆว่าเอามาจากกองขยะ 예 하고 ผม 말았어요. ก็บอกอ๋อครับแล้วก็จบไปนะครับ 그 나무로 이제 불에 땔감으로도 썼지만 그걸로 많은 건축 자재로 사용을 คื 했습니다. อไม้พวกนี้ปกติหลายคนก็เอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็เอามาทำพวกนี้ได้ด้ว 목수의 ย 손을 거치니까 พอผ่านมือของช่างไม้ 멋진 건축 자재가 된 거예요. กลายเป็นไม้ที่เอามาทำตกแต่งสวยงามได้ 예, 책상도 되기도 하고 의자가 되기도 하고 เอามาทำเป็นโต๊ะบ้างเก้าอี้บ้าง 또 정말 그 천정에 예쁜 멋있는 자재가 되기도 하고 ซึ่งก็ทำเป็นฝ้าได้ด้วยนะครับ 그리고 저는 이제 어떤 생각을 했냐면 이제 그 길 공사를 해야 되는데 아스팔트를 깔아야 되잖아요. แล้วเราจะต้องทำเป็นเหมือนพื้นถนนก็คือปูยางมะตอยเนี่ยนะครับ 여러분 천국 길은 뭘로 포장이 되어 있는지 ทุกท่าน 아십니까? ทราบไหมครับว่าทางสู่สวรรค์เนี่ยปูด้วยอะไร 황금길. เขาบอกว่าทองคำนะ 그 ครับ 황금으로 포장이 됐어요. 아스팔트가 황금길로. ก็จะเป็นปูถนนทองคำครับเขียนไว้อย่างนั้น 여러분 아르헨티나 교회 길은 뭘로 포장되어 있는지 아세요? แล้วรู้ไหมครับว่าโบสถ์อาร์เจนตินาปูถนนด้วยอะไร 여러분 여 밑에 보이는 여 돌 있죠, 여 돌. ทุกท่านอาจจะเห็นหินที่นั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับ 이거 굉장히 비싼 จ 돌이에요. ริงๆหิน 이거. พวกนี้แพงนะครับ 아르헨티나 그 예배당 그 도로는 다 이런 돌로 만들어져 있어요. ซึ่งถนนที่โบสถ์อาร์เจนตินาทั้งหมดเนี่ยคือมันจะเป็นหินพวกนี้ทั้งหมดเลยครับ 와, 굉장히 돈이 많은가 보다. บางคนมาเห็นแล้วก็คิดว่าโอ้โหรวยมากเลย 이거 정말 비싸거든요. เพราะมันแพงครับหินพวกนี้ 근데 이렇게 좋은 걸로 한 게 아니고 แต่ไม่ใช่เป็นหินดีขนาดนี้นะครับ 공장에 가서 แต่ไปที่โรงงาน 이거 다 만들고 이렇게 이 쓰레기 있잖아요. 떨어진 쓰레기 이거 우리가 버려줄 테니까 우리가 가져가도 될까요? แล้วเขาจะมีส่วนที่เขาไปตัดหรือว่าทำแบบเอาไปขายแล้วก็เหลือเป็นขยะเหมือนเป็นเศษ เราบอกเราขอได้ไหม 아 이거 쓸모없는 쓰레기인데 이거 가져가려면 얼른 가져가라고 해서 다 줬어요. เขาก็บอกว่าอ๋อจะเอาเหรอก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเอาเป็นขยะเอาไปเลยนะครับก็ได้มา 여러분 이 대리석 이게 깨어진 그런 부스러기 그런 것들을 받아다가 저희들이 길 공사를 ที่ 했습니다. จริงก็เป็นหินที่แตกๆครับมันก็เป็นเศษๆนั่นแหละแต่เราเอามาทำเป็นถนนเป็นปูเป็นถนนนั่นเอง 근데 막 여러 가지 색깔이 있는 대리석으로 길을 공사하니까 막 길이 너무 예쁘게 แล้ 나왔어요. วมันก็มีหลายสีนะครับพอปูออกมามันสวยมากเลย 여러분 입구에서부터 예배당 입구에서부터 그 예배당까지 거리가 한 400m 돼요. คือจากหน้าทางเข้าจนถึงตัวตึกโบสถ์เนี่ยมันประมาณ400 เมตรครับ 그런 길들이 다 이제 포장이 돼요. ซึ่ง400 เมตรนี่เราก็ปูอันนี้ทั้งหมดเลย 모든 건물들 주변도 다 그렇게 이제 이 대리석으로 포장이 됐어요. ซึ่งอาคารมีหลายตึกในที่นั้นเนี่ยก็ปูแบบนี้หมดเข้าตึกนะครับ 그래서 그 공장 주인한테 이제 작은 거 주면서 큰 것도 좀 달라고 해서 그걸로 이제 우리는 예배당 외벽에도 붙이고 내벽에도 붙이고
이제 그런 일을 แล้วไป 했습니다. คุยกับทางด้านเจ้าของโรงงานว่าเอาเศษเล็กๆไปให้แล้วเนี่ยช่วยขอชิ้นใหญ่ๆบ้างแล้วก็เอามาติดตรงกำแพงบ้างอะไรบ้างใช้อีกหลายที่ค 그렇기 รับ 때문에 똑같은 색깔이 없어요. แต่มันก็ไม่ค่อยมีสีที่เหมือนกันเท่าไหร่นะครับ 실내를 이제 대리석으로 붙였는데 ก็มีไปตกแต่งข้างในด้วย 다른 색깔로 막 붙였죠. แต่ข้างในมันก็จะเป็นสีต่างกัน 사람들은 생각할 때, 오, 무슨 디자이너가 있어가지고 저렇게 한 줄 아는데. คนก็จะคิดว่าโอ้ดีไซน์ออกมาแบบไหนเนี่ยสวยจังอะไรอย่างนี้นะครับ 다 공짜로 얻어서 붙인 거기 때문에 ที่จริง 색깔이 다 แล้ว 다른 ที่ 거예요. มันตาสีต่างกันหลากหลายแบบนั้น เพราะว่าเราได้มาฟรีแล้วเอามาแปะไว้ก่อนนั่นเอง 그래 건축 자재가 된 거죠. แต่มันก็เอามาใช้ก่อสร้าง 제가 สวย 여러분들 ครับ 드리고 싶은 말씀은 ที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า 똑같은 돌인데 ถึงแม้จะเป็นหิน 어떤 돌은 그냥 쓰레기로 버려져야 될 หิน 돌인데 เหมือนกันแต่เป็นหินที่อาจจะต้องถูกทิ้งในถังขยะ 그 돌이 어떤 목수나 어떤 일하는 사람 손을 거치니까 แต่หินและไม้พวกนี้เมื่อผ่านมือของพวกช่างที่เป็นช่างไม้หรือช่างหินที่ดูแลเรื่องพวกนี้ได้ 멋진 건축 이렇게 자재가 된 มัน 거고 กลายเป็นอะไรที่ดูสวยงามครับ 나무가 버려져서 쓰레기가 되었든지 뭐 풀에 타야 되는데 ปกติไม้พาเลทไม้ที่เอาไว้ขนลังของต่างๆ มันก็ต้องเอาไปทิ้งแล้วก็เอาไปเผา 목수의 손을 거치니까 แต่พอผ่านมือของช่างไม้ 예, 뭐 멋진 건축 자재가 된 거예요. มันกลายเป็นวัสดุก่อสร้างที่ยอดเยี่ยมครับ 내가 어떤 사람이냐가 중요한 것이 아니고 มันไม่ได้สำคัญตรงที่ว่าเราเป็นยังไงเท่าไหร่ครับ 내가 누구의 손에 있느냐가 중요한 거예요. แต่มันสำคัญตรงที่ว่าอยู่ในมือใครด้วยครับ 아멘 되십니까? อาเมนไหมครับ 예, 우리가 주님 손에 붙잡히면 ถ้าเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า 그 사람의 많은 사람을 유익하게 하고 ก็ทำให้คนมากมายได้รับสิ่งดีๆประโยชน์ได้ 정말 사람들이 복을 받는데 쓰임을 받을 수가 있고 ได้รับการใช้ให้คนอื่นๆ คนมากมายได้รับพรได้ 아니면 세상에 정말 버려져서 쓰레기처럼 살 수도 ห 있다는 รือ 것이죠. อาจจะเป็นคนที่ถูกทิ้งไว้ในโลกแล้วเป็นเหมือนคนที่ถูกทิ้งหรือเป็นขยะไป 내가 ก็ได้ 어떤 사람이냐가 중요한 게 아니고 มันไม่ได้สำคัญที่ว่าเราเป็นคนยังไงเท่าไหร่ครับ 내가 누구의 손에 있느냐가 중요한 แต่ 거예요. มันสำคัญยิ่งกว่าว่าอยู่ในมือของใคร 저는 버려져야 될 그런 자재들이 목수의 손을 거쳐서 귀한 건축 자재가 되는 것처럼 เหมือนที่ได้เห็นไม้และพวกวัสดุพวกนี้ที่กลายเป็นวัสดุก่อสร้างที่มีค่าครับ 세상에서는 그걸 가지고 재활용이라고 얘기를 합니다. ซึ่งปกติในโลกเราก็จะเรียกว่า reuse หรือ recycle 여러분 우리 하나님은 재활용을 참 잘하시는 것 같아요. ผมรู้สึกว่าพระเจ้าก็เหมือนกันพระเจ้าเนี่ย reuse เก่งมากๆครับ 여러분 그런 물건만 재활용하는 게 아니고 ไม่ใช่แค่เอาใช้ใหม่เท่านั้นครับ 이제 우리 사람을 재활용하시는 거죠. คือพระเจ้าเนี่ยกับใช้คนเราแบบใช้ใหม่ครับ 정말 우리에게 예수님의 사랑을 넣어주시고 พระเจ้าใส่ความรักของพระเยซูมาให้เรา 약속을 넣어주시고 ใส่พระสัญญา 예 정말 말씀을 ใส่พระ 넣어주시면서 คำลงไปในใจของคนเหล่านั้น 정말 그 사람이 어떠하든지 간에 그 사람 말씀을 받아들이면 바뀌고 แล้ว 변화된다는 ไม่ว่าคนเหล่านี้จะเป็นยังไงก็รับพระคำและเปลี่ยนครับ 제가 오늘은 여호수아 6장을 읽었는데 วันนี้ผมได้อ่านพระคำโยชูวาบทที่ 저는 이 여호수아 최근에 여호수아 6장 이야기를 참 제 마음에 너무 읽으면서 감사했습니다. 6ล่าสุดนี้ผมได้อ่านพระคำโยชูวาบทที่ 6 แล้วรู้สึกขอบคุณมากๆครับ 이 여리고 성은 아주 굳건했습니다. จริงๆแล้วเมืองเยริโคนั้นเข้มแข็งมาก 정말 사람의 손으로 무너뜨릴 수 없는 그런 성이었습니다. เป็นเมืองที่ไม่สามารถที่จะล้มได้ด้วยมือของคน 하나님의 능력이 아니면 결코 이 성을 이스라엘 백성들은 무너뜨릴 수가 없었는데 และถ้าไม่ใช่ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเมื่อพวกคนอิสราเอลไม่สามารถที่จะทำลายเมืองนี้ได้เลย 하나님께서 이 이스라엘 백성들을 통해서 그 여리고 성을 다 무너뜨리시더라. แต่พระเจ้าได้ทำลายเมืองเยริโคนี้โดยผ่านทางอิสราเอล 그 싸움에서 인간적으로는 도저히 이긴다는 것은 불가능한 싸움인데 ซึ่งถ้ามองจากทางมุมมองคนทั่วไปเนี่ยก็จะมองว่ามันเป็นการรบที่ไม่มีทางเป็นไปได้ 그 싸움에서 이기는 비결이 뭔가? แต่เคล็ดลับในการชนะในสงครามนั้นคืออะไร 여러분 그 비결이 뭔지 아십니까? รู้ไหมครับเคล็ดลับคืออะไร 이 성경에 나와 있어요. ในพระคัมภีร์นี้เขียนไว้ค 제 รับ 마음에 야 이것을 내가 배우면 ผมได้รู้ว่าถ้าผมเรียนรู้สิ่งนี้ 내가 항상 사단에게 지는 것이 아니라 이기는 신앙을 하고 ผมจะเริ่มใช้ชีวิตที่ไม่ใช่แพ้มารซาตานแต่ชนะอยู่เสมอ 내가 이기는 삶을 살 수 ผมจะสามารถ 있겠구나. ใช้ชีวิตที่มีชัยชนะได้ 여러분 싸움에서는 이겨야 돼요, 져야 돼요. ปกติแล้วถ้ามีการสู้กันเราควรจะชนะหรือแพ้ครับ 여러분 스포츠 할 때 지고 싶어요, 이기고 ตอนเรา 싶어요? แข่งขันกีฬาเราอยากชนะหรือแพ้ 당연히 이기고 싶죠. ใช่ครับอยากชนะอยู่แล้ว
여러분 싸움에서도 져야 돼요, 이겨야 돼요. ปกติแล้วมีการสู้อย่างนี้ควรจะชนะหรือแพ้ 반드시 이겨야 되죠. ก็ต้องชนะใช่ไหมครับ 지금 이렇게 태국에서 뭐 전쟁이 일어났다고 그래요. ผมได้ยินข่าวล่าสุดว่าประเทศไทยมีการสู้รบเกิดขึ้น 오, 캄보디아하고 전쟁을 รู้สึกว่าจะ 한다는데. มีรบกับกัมพูชา 내가 태국 갔다가 돌아올 수 ผม 있을까? คิดในใจแล้วผมไปไทยแล้วกลับมาได้ไหมเนี่ย 근데 여기 왔는데 너무 조용해요. แต่พอมาถึงที่นี่สงบมาก 저 총소리도 안 나고. ไม่มีเสียงปืนอะไรเลย 여러분 전쟁하면 전쟁에서 져야 돼요, 이겨야 แต่ 돼요. ถ้าเราลบกันแบบเนี้ยเราควรจะชนะหรือแพ้ครับ 반드시 이겨야 ใช่ครับ 되죠. เราก็ต้องชนะใช่ไหมครับ 맞죠? ถูกไหมครับ 여러분 신앙은 이겨야 돼요, 져야 돼요. ถ้าอย่างนั้นชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณล่ะครับมันต้องชนะหรือแพ้ 예, 이겨야 되죠. ก็ต้องชนะเช่นกัน 근데 저는 늘 이기는 신앙을 한 게 아니었어요. แต่ผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ใช้ชีวิตโดยชนะ 이기는 사역을 한 게 아니었어요. คือผมไม่ได้เป็นคนที่ทำงานรับใช้พระเจ้าโดยชนะเลยครับ 목사님께서 저희들을 남미에 있는 저희들을 보러 오셨어요. ครั้งหนึ่งอาจารย์พักมาเยี่ยมพวกเราที่อเมริกาใต้ครับ 한국에서도 굉장히 먼 거리예요. ซึ่งจากเกาหลีเดินทางไกลมาก 비행기만 32시간 타야 남미에 오실 수가 จะ 있어요. ต้องเดินทางด้วยเครื่องบินประมาณ 32 ชั่วโมงมาถึงอเมริกา 근데 ใต้ 목사님 이렇게 오셔서 저희들 만나실 때마다 แต่ทุกครั้งที่อาจารย์พักมาหาพวกเราที่อเมริกาใต้แล้วมาคุยกับเรา 첫 번째로 하시는 말씀이 무슨 말씀이냐면 สิ่งแรกๆที่อาจารย์พูดกับพวกเราคืออะไรรู้ไหมครับ 자네들 그렇게 하면 다 망해. ถ้าพวกเธอใช้ชีวิตแบบเนี้ยพวกเธอเละเทะแน่ 자네들 다 그렇게 하면 다 망해. ถ้าพวกเธอทำแบบเนี้ยล้มละลายแน่ 다 타락하고 다 망해. เสื่อมทรามและพินาศแน่ 목사님 축복을 하시는 게 아니라 저주를 자꾸 하시는 แล้วอาจาร 거예요. ย์มาถึงดันไม่ได้อวยพรแต่ชอบสาบแช่งพวกเราแบบนี้ 왜 เรื่ 자꾸 อย 망한다고 ๆผมก็ 하시지? คิดทำไมต้องบอกว่าเราล้มละลายเรื่อยๆ 이렇게 ล่ะ 열심히 하고 있는데 เราก็อุตส่าห์ตั้งใจเผยแพร่กันขนาดนี้ 열심히 전도도 เราก็ 하고 เผยแพร่กันมากเลย 열심히 예배당도 เราก็สร้าง 짓고 โบสถ์กันด้วย 이렇게 열심히 살고 있는데 เราตั้งใจใช้ชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐกันมาก 목사님께서는 저희들에게 자네들 그렇게 하면 다 망한다고 แต่อาจาร 얘기하셨어요. ย์บอกกับพวกเราว่าพวกเธอทำแบบเนี้ยสุดท้ายล้มละลาย 왜 그렇게 말씀하시는지 잘 못 알아들었어요. ตอนนั้นเราไม่เข้าใจว่าอาจารย์พูดอย่างนี้เพราะ เฮ้ย อะไร 망한다고 하시지 ทำไมอาจารย์บอกว่าพวกเราจะล้มเหลวล่ะ 이제 세월이 많이 지났어요. เวลาก็ผ่านไปเรื่อย 정말 망하더라고요. ๆ แล้วมันก็ล้มเหลวอย่างนั้นจริง 정말 안 되더라고요. ๆมันจะล้มเหลวเรื่อยๆครับ 목사님 말씀 그대로 안 되는 거예요. มันก็ไม่ได้อย่างที่อาจารย์บอกเลย 목사님은 저희들을 정확히 보고 알고 คือ 계셨어요. อาจารย์รู้สภาพของพวกเราอย่างชัดเจนในตอนนี้ 우리가 아는 신앙이 지는 신앙이고 รู้ว่าการใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรามันแพ้ตลอด 망하는 삶이라는 것을 아셨던 รู้ 거죠. ว่ามันเป็นชีวิตที่ยังไงสุดท้ายก็ต้องล้มเหลว 이제 제가 하는 사역도 망하는 사역이고 지는 사역인 คือ 것을 การ 아신 รับ 거예요. ใช้ของผมมันก็เป็นแบบที่แพ้แล้วสุดท้ายก็ล้มเหลว 그래서 제가 목사님께 많은 간섭도 저희들도 받았습니다. ตอนนั้นช่วงนั้นเนี่ยพวกเราก็ถูกอาจารย์ก้าวไก่เยอะมากครับ 그리고 목사님께서 저희들에게 넣어주고 싶은 그런 신앙이 있었고 그 믿음이 เพราะ 있었고 ว่า 마음이 เพราะ 있었다. ว่ามันมีใจมันมีชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณและความเชื่อที่อาจารย์อยากให้พวกเรามาก 저에게 어떤 마음의 변화가 왔었던 그 어떤 그 터닝 포인트가 있는데요. มันมีจุดหนึ่งเป็น turning point สำหรับผมคือมันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของผมครั้งหนึ่ง 이제 세계대회 이제 사역자 모임을 갔을 때였습니다. ครั้งหนึ่งตอนที่ไปเวิร์แคมป์แล้วไปร่วมประชุมมิชชันนารีครับ 세계대회 끝나고 이제 사역자 모임을 갔는데 คือปกติหลังจบเวิร์แคมป์จะมีประชุมมิชชันนารี 선교사들만 160명 정도 그렇게 모여 있었어요. ปกติก็จะมีมิชชันนารีมารวมกันประมาณ160 คนครับ 근데 그때 목사님께서 이제 선교사 그 모임 마지막 날이었는데 แล้วนั้นเป็นวันสุดท้ายของวันประชุมตอนนั้น 왜 이렇게 가까이 앉았냐 하면서 첫 번째 줄은 전부 다 의자를 들고 제일 뒤로 나가라 อา 했어요. จารย์ก็บอกว่าโอ้ยทำไมมันใกล้จังเลย แล้วเอาแถวหน้าสุดเนี่ยออกไปไว้ด้านหลังสุด 그러니까 이제 두 번째 줄이 첫 번째 줄이 된 거죠. แถวที่สองจึงกลายเป็นแถวหน้าสุดครับ 목사님 바로 첫 번째 줄 첫 번째 앉아 있는 그 선교사에게 야단을 치기 시작하셨어요. แล้วอาจารย์ก็เริ่มว่าคนที่อยู่แถวแรกตอนเนี้ยครับแถวแรกคนแรก 그 선교사는 사실 목사님과 이렇게 교제를 했는데 목사님의 교제를 말씀을 잘 안 받아들였어요. มิชชันนารีคนนี้เขาคุยกับอาจารย์สามัคคีธรรมแต่ว่าไม่ค่อยได้รับจิตใจของอาจารย์เท่าไหร่ 그래서 목사님을 뵙는 것이 이제 부담스러우니까 이제 두 번째 줄에 숨어 있었던 거예요. แล้วเขาเนี่ยรู้สึกหนักใจที่จะเจอหน้าอาจารย์เขาก็เลยหลบอยู่แถวที่สอง
목사님 어떻게 하셨는지 첫 번째 줄 다 일어나서 제일 뒤로 แต่ 가라고. ไม่รู้อาจารย์รู้ได้ยังไงอาจารย์ให้แถวหน้าลุกหมดเลยแล้วไปด้านหลัง 그러니까 그 선교사가 첫 번째 줄 1번이 된 거죠. แล้วมิชชันนารีคนนั้นนั่งอยู่แถวที่สองก็คือกลายเป็นแถวแรกและคนแรก 그래서 목사님 이야기하셨어요. 너 사역하기 싫지? แล้วอาจารย์ก็ 나가. ชี้แล้วก็บอกว่า เธอไม่อยากจะทำงานรับใช้พระเจ้าใช่ไหมออกไป 나갔어요. เขาก็เดินออก 근데 그 많은 사람 중에 또 한 사람이 있었는데 แล้วจากคนมากมายตรงนั้นมีอีกคนหนึ่ง 선교하면서 너무 마음이 지쳐서 ที่แบบว่าใช้ชีวิตเป็นมิชชันนารีแล้วเหนื่อยมาก 이제 내가 이제 세계대회만 끝나면 이제 사역을 안 해야 되겠다. แล้วก็ 선교를 คิด 안 해야 되겠다. ในใจไว้แล้วว่าหลังจบเวิร์คแคมป์เนี้ยฉันจะเลิกแล้วฉันขอบายดีกว่าเขาไม่เอาแล้ว 그래서 이제 컴퓨터로 직장도 알아보고 한국에 오면서 이제 그렇게 했던 선교사가 เป็นมิช 있었는데 ชันนารีคนหนึ่งที่เขาเนี่ยได้เสิร์ชหาที่ทำงานอะไรทุกอย่างไว้แล้วตั้งแต่ก่อนจบเวิร์คแค 안 มป์ 목사님께서 어떻게 하셨는지 아무개 하고 그 사역자 이름을 불렀어요. แต่อาจารย์พักเหมือนจะรู้ครับแล้วก็ชี้ไปที่คนนั้นแล้วก็บอกชื่อเขา 너도 사역하기 싫지? แล้วอาจารย์ก็พูดว่าเธอก็ไม่อยากจะรับใช้พระเจ้าแล้วใช่ไหม 그럼 나가. เธอก็ออกไป 그러니까 이제 일어서서 나가고 เขา 있었어요. ก็ลุกขึ้นกำลังจะเดินออก 그리고 뒤에 있는 목사님들이 이야기했어요. แล้วอาจารย์ที่อยู่ด้านหลังก็บอกว่า 나가라고 목사님 나가라고 한다고 나가냐? 은혜를 구해라. เฮ้ยอาจารย์บอกให้ออกแล้วออกอย่างนี้เลยเหรอไปขอความเมตตาเร็ว 그래서 그 사역자가 또 이 목사님을 쳐다봤어요. อาจารย์มิชชันนารีคนนี้เขาหันไปมองอาจารย์ 목사님이 또 나가라고 했어요. อาจารย์ก็พูดอีกรอบหนึ่งว่าออกไป 또 나가려고 하니까 พอกำลังจะออก 또 뒤에 있는 분들이 은혜를 구해야지 อาจารย์ 나가라고 ที่นั่งอยู่ด้านหลั 나가냐? งก็พูดขึ้นมาอีกขอความเมตตาสิออกไปได้ยังไง 나가지도 못하고 들어오지도 못하고 ทีนี้ยืน 서 อยู่ตรงกลางจะออกก็ไม่ได้จะเข้าไปนั่งก็ไม่ได้ 목사님 좋아. 그럼 나갈 때 나가더라도 할 말 하고 나가. อาจารย์ก็เลยพูดขึ้นมาว่าดีถ้าอย่างนั้นจะไปก็ไปได้ แต่ก่อนจะไปอยากมาพูดอะไรพูด 이제 앞에 나와서 이야기했어요. แล้วก็ให้ออกมาพูดข้างหน้าครับ 목사님 저는 신앙에 힘이 없습니다. อาจารย์ผมไม่มีกำลังที่จะใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ 저는 선교할 만한 힘이 하나도 없습니다. อาจารย์ผมไม่มีกำลังที่จะใช้ชีวิตเป็นมิชชันนารีเลย 그렇게 얘기했어요. เขาก็พูดอย่างนี้ 목사님께서 อา 얘기하셨어요. จารย์ก็พูดว่า 자네 구원을 받았는가? เธอได้รับการชำระบาปหรือยัง 예, 구원받았습니다. ครับผมได้รับการชำระบาปแล้วครับ 어떻게 구원받았나? เธอได้รับการชำระบาปยังไง 말씀을 믿는 믿음으로 구원을 ได้รับ 받았습니다. การชำระบาปโดยความเชื่อในพระคำครับ 그러면 자네 이사야 40장에 여호와를 앙망하는 자는 새 힘을 얻으리라는 말씀을 아는가? และเธอรู้จักพระคำอิสยาห์บทที่40ที่บอกว่าเมื่อมองไปที่จงมองที่พระเจ้าแล้วก็จะได้เสริมเรี่ยวแรงให้เธอไหม 예, 압니다. ครับผมรู้ครับ 이 정갈에 물려 죽어가던 최 요한이는 그 말씀을 믿어서 정말 죽어가다가 살아났다. เชโยฮันเนี่ยที่ถูกแมงป่องต่อยกำลังจะตายด้วยพิษของแมงป่องเขาได้เชื่อพระคำนี้แล้วเขาก็มีชีวิตขึ้น 이 정갈에 물려가지고 이제 죽어야 되는데 ตอนที่เขาถูกพิษแมงป่องต่อยแล้วก็กำลังจะตาย 목사님께서 말씀해 주신 여호와를 앙망하는 자는 새 힘을 얻는다는 그 말씀을 듣고 믿어서 죽음에서 살아난 거죠. เขาได้คุยกับอาจารย์แล้วได้ฟังพระคำในอิสยาห์ที่บอกว่าบรรดาผู้ที่รอคอยพระเจ้าจะได้รับการเสริมเรี่ยวแรงใหม่แล้วเขาก็ได้เชื่อแล้วก็มีกำลังขึ้น 그래서 목사님 이야기하셨어요. อาจารย์ก็เลยพูดว่า 자네가 그 말씀을 믿었다면 ถ้าหากว่าเธอเชื่อพระคำนี้ 하나님은 자네에게 새 힘을 주었을 พ 것이네. ระเจ้าก็คงจะให้เลี้ยวแรงใหม่กับเธอแล้ว 근데 이 선교사는 지금 힘이 없다고 하잖아요. แต่เธอกำลังบอกว่าไม่มีเลี้ยวแรง 왜 없어요? ทำไมไม่มีเลี้ยวแรง 말씀을 버렸기 เพราะ 때문에. ว่าเธอได้ทิ้งพระคำแล้ว 목사님 그때부터 막 꾸짖었어요. ตั้งแต่ตอนนั้นอาจารย์ก็เริ่มว่าเขาอีก 왜 말씀을 버렸느냐? ทำไมเธอถึงได้ทิ้งพระค 그때부터 목사님 소리를 지르시고 꾸짖기 ำอาจาร 시작하셨어요. ย์เริ่มตะโกนเสียงดังแล้วก็เริ่มว่าเขา 이 มาก 나쁜 놈들아, แล้วก็ว่าทุกคนว่าพวกเธอเลวมากเลย 이 악한 놈들아, พวกเธอชั่วร้ายมาก 왜 하나님의 말씀을 버렸느냐? ทำไมถึงได้ทิ้งพระคำของพระเจ้า 막 꾸짖었어요. แล้วก็ว่าพวกเรา 근데 나쁜 놈아라고 안 하고 나쁜 อาจาร 놈들아. ย์ไม่พูดว่าไอ้คนเลวคนเดียวนะครับ บอกพวกคนเลวพวกนี้นะครับ 거기는 앉아 있는 모든 선교사들을 향해서 목사님 막 꾸짖기 ซึ่งอา 시작하셨어요. จารย์เริ่มว่ามิชชันนารีทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนั้นทั้งหมด 말씀을 버렸다. แล้วก็บอกว่าพวกเธอทิ้งพระค 이 악한 놈들아. ำพวกคนเลวทั้งหลาย 여러분 귀신은 달래야 나가요, 꾸짖어야 나가요? คิดว่าผีเนี่ยมันควรที่จะไปอ้อนมันถึงจะออกหรือว่าไล่ถึงจะออกครับ 예, 꾸짖어야 나가죠. ไล่ถึงจะออกใช่ไหมครับ 목사님 막 꾸짖으셨어요. อาจารย์นี่ก็
ว่าเราเยอะมากไล่เรานะครับ 그때 많은 귀신들이 나갔어요. ตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นวันที่ผีมากมายออกครับ 제 속에 있는 귀신도 나갔어요. ผีที่อยู่ในใจผมออกเลยนะครับ 제 속에도 귀신이 있었어요. ในใจผมก็มีครับ 어떤 귀신이냐면 ผีแบบไหนรู้ไหมครับ 말씀을 그대로 믿지 않는 귀신. ผีที่ทำให้ผมเนี่ยไม่ยอมฟังพระคำตรง 말씀하신 그대로 안 믿는 ๆ 거예요. ไม่เชื่อตามที่พระคำบอก 아, 나는 말씀대로 못 살아. ก็จะคิดเฮ้ยเราใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ได้หรอก 어떻게 말씀대로 다 โอ้ 믿어? จะทุกอย่างตามพระคำเลยได้ยังไง 목사님께서는 이야기하셨어요. แต่อาจารย์บอก 내 주위에는 나를 대적하는 사람이 많았다. รอบตัวฉันมีคนต่อต้านฉันเยอะแยะมากมาย 평생 나에게 원수가 많았다. ทั้งชีวิตฉันมีคนที่เป็นศัตรูกับฉันเยอะแยะมากมาย 근데 어느 날 내가 로마서 8장을 읽었는데 แต่วันหนึ่งฉันได้อ่านพระคำโรมบทที่ 여호와께서 우리를 위하시면 누가 우리를 대적하리요? 8พระคำบอกว่าเมื่อพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราแล้วใครจะสู้กับเราได้ 말씀에 보니까 내 대적이 없고 원수가 하나도 พอดู 없더라. จากพระคำแล้วไม่มีใครจะต่อกรกับเราได้แล้วก็ไม่มีใครเป็นศัตรูกับฉันได้ 나는 대적이 없어. ฉันไม่มีศัตรู 형편은 대적이 너무 많은데 แต่ในที่สถานการณ์คือมีคนต่อต้านแล้วมีศัตรูเยอะมาก 목사님 대적이 없다고 하시는 อาจารย์บอกไม่มี 목사님은 기록된 말씀만 เพราะ 믿으십니다. อาจารย์เชื่อตามพระคำตามที่พระคำบอกอย่างเดียว 예, 형편으로 보면 많은 대적자가 있고 ซึ่งทางที่ดูสถานการณ์คือมีคนต่อต้านเยอะแยะเลย 거짓으로 목사님을 정말 고발하고 막 그런 사람들이 정말 มี 많았는데 คนมากมายในช่วงนั้นที่แบบว่าไปฟ้องนู่นนี่ด้วยหลักฐานเท็จหรืออะไรที่โกหกทั้งนั้น 성경에 기록된 말씀 외에는 아무것도 แต่ 인정하지 ตอนนั้น 않으십니다. อาจารย์เนี่ยยอมรับเพียงแค่พระคำนอกจากนั้นอาจารย์ไม่ได้สนใจ 제가 그때 목사님의 신앙을 조금 보게 ตอน 됐어요. นั้นผมมีโอกาสได้เห็น 아, ชีวิตของอาจารย์ 목사님께서는 기록된 말씀 외에는 그 어떤 것도 인정하지 อา 않으시는구나. จารย์ไม่ได้ยอมรับอย่างอื่นนอกจากพระคำที่บันทึกไว้ตรงนี้ 자기 감정도 ไม่ใช่ความรู้สึกตัวเอง 자기 느낌도 ไม่ใช่ความคิดของตัวเอง 자기 경험도 หรือว่าประสบการณ์ของตัวเอง 그 어떤 그 이야기도 그 느낌도 믿지 않으시고 คือไม่ได้เชื่อตามอารมณ์ความรู้สึกใด 기록된 성경 말씀만 이야기해 ๆ 주시고 แต่ว่าเพียงแค่พูดตามพระคำเท่านั้น 정갈에 그 서에서 죽어가는 그 제 요한이에게도 เชโยฮันที่กำลังเพิ่งถูกแมงป่องต่อยแล้วกำลังจะตายอยู่ 아 너도 살 수 있어 อาจารย์ก็บอกเธอมีชีวิตได้ 여호와를 낭망하는 자는 새 힘을 얻는다고 บรรดา 했어 ผู้ที่รอคอยพระเจ้าจะได้รับการเสริมเรี่ยวแรงใหม่ 너가 여호와를 낭망하는 하나님은 새 힘을 주실 거야 ถ้าเธอรอคอยแล้วมองไปที่พระเจ้าพระเจ้าจะให้เรี่ยวแรงเธอ 목사님은 그를 향하여 산다고 얘기를 하셨어요 แล้วบอกกับเขาว่าเธอมีชีวิตรอดได้ 예, 암에 걸려 죽어가는 사람에게도 산다고 บอกกับคน 얘기하셨어요 ที่เป็นโรคมะเร็งกำลังจะตายว่าเธอมีชีวิตรอดได้ 기록된 성경 말씀을 계속 แล้วอาจารย์ 이야기했어요 ก็จะพูดตามพระคำเรื่อยๆครับ 근데 정말 살아요 แล้วพวกเขาก็มีชีวิตกันอยู่ครับ 암에서도 벗어나고 ที่หายจากโรคมะเร็ง 예, 정갈에 물려다 그 독에서도 살아나고 หรือโดนพิษแมงป่องแบบนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่ 그런 하나님이에요. พระเจ้า 목사님이 เป็นแบบ 믿으신 นั้น 하나님. ซึ่งอาจารย์พูดถึงพระเจ้านั้น 여러분 우리가 믿는 하나님 어떤 แต่ถ้าเป็น 하나님이에요? พระเจ้าที่เราเชื่อเป็นพระเจ้าแบบไหนกันครับ 예, 말씀하신 그대로를 이루시는 하나님. คือพระเจ้าเนี่ยจริงๆเป็นพระเจ้าที่ทำตามพระคำพระดำรัสของพระองค์ 그 하나님을 우리는 우리의 하나님 아버지로 믿고 있다는 거죠. แล้วพวกเรากำลังเชื่อพระเจ้าพระองค์นี้เป็นพระบิดาของเรานั่นเอง 맞습니까? ใช่หรือเปล่าครับ 말씀하신 그대로 역사하시는 하나님. พระเจ้าผู้ซึ่งทำตามที่พระองค์ตรัสบอก 목사님은 그 어떤 인간의 감정이나 느낌이나 어떤 그걸 이야기하지 않으시고 ซึ่งอาจารย์ไม่ได้พูดตามอารมณ์ความรู้สึกหรืออะไรใดๆที่อาจารย์คิด 기록된 말씀 그대로를 แต่ 이야기하십니다. พูดตามพระคำที่บันทึกอยู่ 그래서 20년 동안 알코올 중독 쪽에 있던 사람에게도 ไม่ว่าจะเป็นคนที่ติดเหล้าเป็นเวลา20 กว่าปี 저가 한 제물로 거룩하게 된 자를 온전케 하셨어. 그 뭐- 형제 온전해. ก็บอกว่าพระองค์ทรงทำให้คนที่ได้รับการทำร้ายบริสุทธิ์ถึงความสมบูรณ์เป็นนิดแล้ว 온전하다고 말하는 거예요. แล้วก็บอกว่าเขาสมบูรณ์ 여러분 어떻게 그렇게 말하실 수가 있어요? พูดอย่างนี้ได้ยังไงครับ 기록된 말씀을 믿기 เพ 때문에. ราะว่าเชื่อตามที่พระคำเขียนไว้ 목사님께서는 평생 복음을 듣고 구원을 받으신 이후에 ตั้งแต่หลังจากที่อาจารย์ได้ฟังข่าวประเสริฐแล้วก็ได้รับความรอดได้รับการชำระบาปมา 예, 정말 60년 넘는 그런 이 신앙의 삶을 살아오시면 ทั้งชีวิตตลอด60 ปีที่ผ่านมาอาจารย์ได้ใช้ชีวิตฝ่าจิตวิญญาณ 목사님은
이기는 신앙을 하셨고 이기는 사역을 하신 거죠. แล้วอาจารย์ใช้ชีวิตที่มีชัยชนะเป็นชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่มีชัยชนะมาตลอด 그 이기는 신앙과 사역의 그 비결은 뭐냐면 แล้วเคล็ดลับในการใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่มีชัยชนะก็คือ 목사님은 자기 이야기를 하신 것이 아니고 อาจารย์ไม่ได้พูดตามความคิดหรือใจตัวเอง 하나님의 말씀만을 이야기하시는 거예요. แต่อาจารย์พูดตามพระคำของพระเจ้า 맞죠? ใช่หรือเปล่าครับ 예, 제가 어떻게 이 여리고성이 무너졌느냐면 เมืองเยริโคนี้พังทลายลงมาได้ยังไง 여러분 이스라엘 백성들이 매일매일 법궤를 들고 그 여리고를 하루에 한 바퀴씩 돌아야 됐어요. คือคนอิสราเอลเนี่ยจะต้องแบกหีบพันธสัญญาแล้วก็วนรอบเมืองเยริโควันละ1 รอบทุกวัน 여러분 그게 쉬워요, 어려워요? คิดว่าง่ายไหมครับ 너무 어려운 거예요. ยากครับยากมาก 자기 사랑하는 자식들에 다 데리고 여러분 그 여리고성 밑을 돈다면 얼마나 위험한 일이겠어요. ลองคิดดูว่าพวกภรรยาและลูกที่พวกเขารักเนี่ยจะต้องพาเดินวนรอบเมืองนั้น แล้วมันอันตรายขนาดไหน 성 위에는 누가 있죠? ข้างบนกำแพงเมืองมีใครอยู่ครับ 예, 그들을 원수로 생각하고 그들을 죽이려고 하는 이제 그런 여리고성 사람들이 눈을 부릅뜨고 있는 거예요. มีพวกคนเมืองเยริโคที่เป็นศัตรูกับพวกเขาที่คิดที่จะจัดการพวกเขาอยู่ตรงนั้น 여러분 그들 앞에 숨어 있는 것도 어려운데 แค่จะหลบซ่อนจากพวกเขาอยู่ก็อาจจะไม่รู้จะได้หรือเปล่า 매일 그 성 밑을 하루에 한 바퀴씩 돌아야 되고 แต่จะต้องวนรอบเมืองข้างล่างกำแพงเมืองนั้นวันละ1 รอบทุกวัน 마지막 날에는 7바퀴를 돌아야 되는 거예요. แล้ววันสุดท้ายยังต้องเดิน7 รอบอีกต่างหาก 그 위에서 돌멩이만 던져도 เพียงแค่เขาคว้างก้อนหินจากข้างบนลงมา 나의 사랑하는 딸이 나의 사랑하는 아들이 죽을 수 있는 ลู 거예요. กสาวลูกชายที่รักเนี่ยก็อาจจะตายได้ 정말 나의 사랑하는 손자 손녀가 죽을 수 있고 ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานที่เรารักก็ตายได้ 내가 또 죽을 수 หรือ 있는데 ตัวเราก็ตายได้ครับ 어떻게 적군들 앞에 내 모습을 드러내고 ไปโผล่หัวต่อหน้าศัตรูอยู่ตรงนั้นได้อย่างไง 성을 하루에 한 바퀴씩 돌으란 แล้วเดิน 말이다. วนรอบเมืองนั้นวันละ1 รอบแบบนั้นทุกวันได้อย่างไง 도대체 이런 엉터리 같은 전술을 누가 이야기를 한 거냐? ใครบอกแผนการรบคิดวิธีแผนการรบที่ดูน่าเกลียดดูทุเรศมากขนาดนี้ครับ 우리의 인도자 여호수아가 우리를 잘못 인도하는 거 아니냐? คนก็จะคิดว่าโอ้ยโยชูวาผู้นำเรากำลังนำทางเราผิดแล้ว 우리를 죽이려고 하는 거 คิดที่จะฆ่า 아니냐? พวกเราทั้งหมดแล้วเนี่ย 우리를 망하게 하려고 하는 거 จะทำให้พวกเรา 아니냐? พินาศกันเลยใช่ไหม 여러분 그 마음 안에서 수없이 많은 예? 불평과 불만과 여러분 그런 많은 소리가 올라올 거라는 ใน 것입니다. ใจข้างในลึกๆอาจจะมีทั้งความกลัวความบ่นแล้วก็ความไม่พอใจเกิดขึ้นมากมาย 여러분 두려움 속에 그들은 소리치고 싶었을 거예요. ในความหวาดกลัวนั้นเขาคงอยากตะโกนบอก 나는 더 이상 이렇게는 못해. ว่าฉันทำต่อไปไม่ไหวแล้ว 이러다 죽으면 어떡해. อย่างนี้เราตายขึ้นมาจะทำยังไง 여러분 그 속에서 수없이 많은 외침이 있을 것이고 ก็คงจะมีเสียงอยู่ข้างในเยอะแยะมากมายนะ 많은 불평과 불만이 올라올 คงจะมี 텐데 คำบ่นและความไม่พอใจอะไรมากมายอยู่ข้างในนั้นด้วย 여호수아는 뭐라고 말하냐면 ตอนนั้นโยชูวาบอกว่า 10절 말씀에 ในข้อที่10ครับ 여호수아가 백성에게 명하여 가로되 너희는 외치지 말며 너희 음성을 들내지 말며 너희 입에서 아무 말도 내지 말라 그리하다가 내가 너희에게 명하여 외치라는 날에 외칠지니라 하고 그랬습니다. แต่โยชูวาบัญชาประชาชนว่าท่านอย่าโห่ร้องอย่าให้ใครได้ยินเสียงของท่าน อย่าให้ถ้อยคำหลุดออกจากปากของท่านทั้งหลายเลย จนกว่าจะถึงวันที่ข้าพเจ้าบอกให้ท่านโห่ร้องท่านจึงโห่ร้องกัน 그래서 마지막 여호수아가 외치라 할 그때 그 외쳤을 때 이 여리고성이 다 무너졌다는 거예요. ตอนที่โยชูวาบอกให้โห่ร้องตอนสุดท้ายทุกคนโห่ร้องแล้วกำแพงนี้ก็ถล่มลงมา 여러분 그 여리고성이 어떻게 무너져요? กำแพงเมืองเยริโคมันพังทลายลงมาได้ยังไง 창으로 총으로 무너진 것이 아니라 ไม่ใช่ด้วยปืนหรือว่าด้วยหอกหรือว่าด้วยดาบเลย 여호수아의 음성을 듣고 แต่เมื่อได้ฟังเสียงของโยชูวา 그대로 외쳤을 때 และทุกคนโห่ร้องพร้อมกันตรงนั้น 인간적으로 도저히 무너질 것 같지 않았던 그 튼튼한 여리고성이 무너졌다는 เมื 것입니다. องเยริโคกำแพงนั้นที่ดูเหมือนไม่น่าจะพังทลายลงได้เลยดูแข็งแกร่งมากๆมันกลับพังทลาย 이게 바로 이기는 신앙과 싸움의 비결인데 นี่คือเคล็ดลับของการใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่มีชัยชนะ 그 전에 뭐라고 했냐면 ก่อนหน้านี้บอกว่ายังไงนะครับ 너희는 외치지 말며
ท่านอย่าโห่ร้อง 너희 음성을 들리지 말며 อย่าให้ใครได้ยินเสียงของท่าน 너희 입에서 아무 말도 내지 말라. อย่าให้ถ้อยคำหลุดออกจากปากของท่านทั้งหลายเลย 이게 뭔 소리예요? อันนี้แปลว่าอะไรครับ 외치지 마라. อย่าโห่ร้อง 그리고 네 음성을 듣지 마라. แล้วก็อย่าให้ใครได้ยินเสียงของท่าน 네 입에서 아무 말도 내지 마라. อย่าให้ถ้อยคำหลุดออกจากปากของท่านทั้งหลาย 여러분 그 마음에서 나오는 소리가 있어요. มันมีเสียงที่ออกมาจากข้างในเราจากใจเราครับ 우리 이러다 다 죽어. เฮ้ยแบบนี้เราจะตายกันหมดไหมเนี่ย 우리 이러다 다 망해. แบบนี้เราจะพินาศกันหมดไหมเนี่ย 야 우리 이거 다 이러다 다 죽는 거 아니야? แบบนี้เราจะตายกันหมดจริงไหม 아 우리 인도자 우리를 잘못 อ๋อ 인도하는 거 ผู้นำเรา 아니야? ตอนนี้กำลังนำไปผิดหรือเปล่า 여러분 그 속에서 수없이 많은 그 인간의 소리가 올라올 거라는 것입니다. มันก็จะมีเสียงของมนุษย์เยอะแยะมากมายอยู่ข้างในนั้น 그 음성을 들으라 했어요? 듣지 말라 했어요? แต่บอกว่าให้ฟังหรือไม่ฟังไม่ให้ได้ยินเสียงนั้นครับ 듣지 말라고 했어요. บอกว่าไม่ให้ได้ยินเสียงนั้นใช่ไหมค 네 รับ 속의 소리, 네 속에서 올라오는 소리를 듣지 หมาย 말아라. ความว่าอย่าฟังเสียงที่มันออกมาจากข้างในเรานั้น 그리고 내가 말하는 그 말만 해라. แล้วก็พูดอย่างที่เราบอกกับเธอนี่ไง 그러면 싸움에서 이기고 ถ้าอย่างนั้นก็จะชนะในการสู้ 전쟁에서 이기고 ก็จะชนะในการรบ 승리하는 삶을 살 수 แล้ว 있다. สามารถใช้ชีวิตที่มีชัยชนะได้ 아멘 되십니까? อาเมนไหมครับ 여러분 우리는 우리의 음성을 내 속에서 들려오는 이 소리를 들으면 우리는 망하게 ทุก 돼요. ท่านครับถ้าหากว่าพวกเราคอยฟังเสียงจากข้างในเราแบบนี้เรื่อยๆมันก็จะทำให้เราล้มเหลว 내 속에는 자꾸 뭔 소리가 올라와요. เพราะข้างในเรามันจะมีเสียงอะไรเรื่อยๆครับ 아, 죄인이야. อ้ายเป็นคนบาปอย่างนี้ 너는 악해. ชั่วอย่างนี้ 너는 쓸모없어. ใช้ไม่ได้แบบนั้น 너는 하나님의 일을 할 수 พระ 없어. เจ้าไม่ทำงานกับเธอหรอก 너는 전도할 수 없어. เธอจะเผยแพร่อะไรได้ 너는 복음을 섬길 수 없어. เธอจะไปทำงานอะไรข่าวประเสริฐ 너 ได้ 기도도 못하잖아. เธออธิษฐานก็ไม่เป็น 너 전도도 เธอเผยแพร่ 못하잖아. ไม่เป็นนี่นะ 너 성경을 잘 못 เธอไม่ 읽잖아. อ่านพระคัมภีร์ก็ไม่ค่อยอ่าน 너는 하나님의 일을 할 수 없어. เธอจะทำงานของพระเจ้าได้ยังไง 아, 너는 죄인이야. เธอเป็นคนบาป 너는 악해. เธอชั่วร้าย 여러분 우리 속에 수없이 많은 인간의 소리가 올라온다는 것입니다. ในพวกเรามันมีเสียงของเราเสียงมนุษย์เยอะแยะมากมายเกิดขึ้นครับ 여러분 그 음성을 들으면 우리가 망한다고 되어 ถ้าเรา 있어요. ฟังเสียงนั้นบอกว่าสุดท้ายแล้วก็พินาศไป 그 음성을 듣지 말고 อย่าได้ฟังเสียงนั้น 그 음성을 그 말은 입 밖에도 내지 말고 อย่าให้ถ้อยคำนั้นหลุดออกจากปาก 내가 넣어주는 그 말만 해라. แต่ให้ร้องตามที่เราบอก 그러면 전쟁에서 이긴다는. แล้วเราจะชนะในสงครามนั้น 여러분 우리가 해야 될 일이 무슨 일입니까? สิ่งที่พวกเราจะต้องทำคืออะไรกันครับ 어떻게 하면 이 믿음의 승리의 삶을 살 수 있고 ทำยังไงพวกเราถึงจะใช้ชีวิตโดยที่มีชัยชนะได้ 어떻게 이 믿음에서 우리가 승리를 할 수가 있겠어요? เราจะมีชัยชนะในโลกแห่งความเชื่อนี้ได้ยังไง 내 음성을 듣지 말고 คือไม่ฟังเสียงของเรา 내 마음의 소리를 듣지 ไม่ 말고 ฟังเสียงแห่งใจของเรา 느낌에서 나오는 소리도 หรือ 듣지 ความ 말고 รู้สึกของเรา 여러분 하나님의 말씀만을 계속해서 이야기할 때 แต่เมื่อได้พูดถึงพระคำของพระเจ้าอยู่เรื่อย 우리는 이길 수밖에 없는 이 신앙의 삶을 산다는 ๆ ต 것입니다. อนนั้นเราก็จะได้ใช้ชีวิตที่เป็นชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่มีชัยชนะ 여러분 여기 통역관이 있는데 คนที่แปลอยู่ตรงนี้ครับ 이 통역관은 자기 이야기를 해야 됩니까? 아니면 강사의 이야기를 해야 คนที่ 됩니까? แปลคนนี้เขาจะต้องพูดเรื่องของเขาพูดคำของเขาหรือพูดคำของคนที่พูดอยู่ข้างๆครับ 왜 강사가는 말을 통역해야지. ใช่ครับเขาจะต้องแปลพูดในสิ่งที่คนที่พูดจริงๆอยู่ข้าง 자기 이야기를 하면 안 되는 거예요. ๆไม่ควรที่จะพูดสิ่งที่เป็นเสียงของเขา 하나님의 사람은 คนของพระเจ้า 하나님의 음성을 대변하는 사람이지. คือคนที่พูดแทนเสียงของพระเจ้านั่นเอง 자기 이야기를 하는 사람이 ไม่ใช่ 아니고 คนที่พูดเสียงของตัวเอง 예, 자기 소리를 듣는 사람이 ไม่ 아니더라고요. ใช่คนที่ฟังเสียงตัวเอง 여러분 저도 제 속에서 들려지는 소리를 듣는 동안 저는 넘어지고 망할 수밖에 없었습니다. ผมเองคอยฟังเสียงที่อยู่ข้างในผมก็ได้แต่ล้มแล้วก็ล้มเหลวเท่านั้น 근데 저도 목사님처럼 แต่เมื่อเป็นเหมือนอย่างอาจารย์ 기록된 성경 말씀만을 내가 믿고 그 말씀만을 이야기하는 동안 คือในช่วงเวลาที่เชื่อเพียงแค่พระคำที่บันทึกไว้และพูดพระคำนั้นนะ 놀라운 하나님의 역사를 경험하게 되었다는 거예요. ก็มีโอกาสได้สัมผัสกับการทำงานของพระเจ้าอย่างน่าอัศจรรย์ 뭐 하나님께서 목사님에게 우리 박 목사님에게 일하신 것처럼 เหมือนที่พระเจ้าได้ทำงานกับอาจารย์พาง 우리 성교에 하나님께서 일하신 것처럼 เหมือนที่พระเจ้าได้ทำงานในคริสตจักรของเรา 동일하게 제 삶에도 일하시고 역사하시는 것을 경험할 수가 있었습니다. ผมก็ได้เห็นว่าพระเจ้าก็ได้ทำงานในชีวิตของผม
แบบเดียวกัน 정말 사람들이 바뀌고 변화되는 것도 경험하게 ได้ 되고 เห็นคนที่ได้รับการเปลี่ยนแปลง 정말 죽음에 있던 사람들이 살아나는 것도 경험하게 ได้เห็น 되고 คนที่เหมือนจะตายได้ฟื้นขึ้น 인간적으로 도저히 불가능한 많은 형편들을 하나님이 이기게 하시는 것을 경험하게 แล้ 하셨습니다. วก็ได้เห็นว่าพระเจ้าให้เราได้ชัยชนะในสิ่งที่ไม่น่าจะชนะได้ 너희는 외치지 말고 พวกเธออย่าโห่ร้องเลย 네 음성도 듣지 말고 อย่าให้ได้ยินเสียงนั้น 네 입 밖에도 네 말을 아무 말도 하지 และ 말고 อย่าให้ถ้อยคำนั้นหลุดออกจากปากของเธอ 내가 너에게 넣어준 말만 해라. เพียงแค่ร้องตามที่เราบอกให้ร้อง 그러면 아무리 견고한 성도 다 무너진다. แล้วไม่ว่ากำแพงนั้นจะดูหนาขนาดไหนก็จะพังทลายลง 하나님은 이 여호수아 성경을 통해서 โดยผ่านทางพระคำโยชูวานี้ 우리에게 신앙에서 승리하는 이 비결을 그 말씀을 우리에게 가르쳐 พระ 주신다. เจ้าได้สอนบอกเคล็ดลับในการได้รับชัยชนะ 네, เอา 오늘 ไว้ 저녁에는 여기까지 말씀을 วันนี้ก็จะ 전하겠습니다. ขอแบ่งปันพระคำเท่านี้นะครับ 기도드리겠습니다. อธิษฐานร่วมกันครับ 하나님 아버지 감사드립니다. พระเจ้าพระบิดาขอขอบคุณครับ 우리가 우리의 속에서 들려지는 음성을 듣는 동안 ในช่วงเวลาที่พวกเราคอยฟังเสียงที่อยู่ข้างในเรา 우리는 저주와 멸망의 길을 갈 수밖에 없었습니다. เราก็ได้แต่ไปสู่ทางแห่งความพินาศและความสิ้นหวัง 참 그런 저들이 하나님의 음성을 듣는 동안 แต่ในช่วงเวลาที่เราได้ฟังเสียงของพระเจ้า 하나님의 귀한 축복으로 우리의 삶이 바뀌는 걸 ชีวิตข 봤습니다. องเราก็ได้เปลี่ยนกลายเป็นพรครับ 오늘 이 저녁에 이 자리에 있는 모든 분들에게 하나님께서 저 은혜와 긍휼을 더해 주시고 ขอพระเจ้าทรงให้พระคุณและพระพรแก่คนทุกคนที่นั่งอยู่ในวันนี้ 하나님의 말씀 그대로 믿을 수 있는 믿음을 허락하여 주시게 ขอ 되길 พระองค์ทรง 바랍니다. อนุญาตให้ความเชื่อที่จะชื่อในพระคำของพระเจ้าตาม 오늘 저녁 귀한 시간을 준 주님께 감사드리면서 ขอขอบคุณกับพระองค์ที่ให้เวลาที่มีค่าสำหรับคืนนี้ครับ 예수님의 이름으로 อธิษ 기도드렸습니다. ฐานในพระนามพระเยซู อาเมน อาเมน 예, ขอบ 감사합니다. คุณครับ